ปีนี้หลายที่แล้วก็มาช่วยที่วัดประเมืองครูบาค่าสันบุรีเจ้าคณะตำบลตัวนี้มันธรรมดาไปดูเลยเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดแปะไปไว้วางใจขนาดมีอย่างห้องทุกพิฆาตในวังขวางแม่ภูมิเป็นเจ้าคณะตำบลแม่ภูมิเขตหนึ่งวัดวังขวางเป็นผู้ทรงวิญญาณไหว้สาจะหมดจะจุมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเมนศาลนกฮัสเดลิงชั่วคราวที่บริเวณวัดป่าเมือดตำบลสำราญราชอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่วันนี้มีงานบำเพ็ญกุศลศพพระราชทานเพลิงศพพระครูสันติธาดาหรือว่าหลวงพ่อครูบาอินเพชรอายุ76 65 พรรษาอดีตเจ้าคณะตำบลสำราญราชอดีตเจ้าอาวาสสันป่าเมือดวันนี้ขออนุญาตมาถ่ายทอดกันเนอะตลาดใหญ่ตลาดขวัญโดยคุณนุกูลขันพระเปียงหนูเล็กเลิงระบำแม่บ้านตำบลตลาดใหญ่ตลาดขวัญจังฟ้อนที่เป็นกำลังฟ้อนถวายนะครับน้อมส่งสการครูบาเจ้าอินอันนี้ก็เป็นภาษาการภาษาเล่นกันแบบเบาเสียงปรบมือคือจังฟ้อนนะครับและนี่คือจังฟ้อนกำลังจะฟ้อนกันนะครับกำลังจะเดินเข้ามาฟ้อนกันขอบคุณจังฟ้อนทุกคนเลยนะครับส่วนมากจะเป็นจังฟ้อนดอยสะเก็ดกันเนาะโอเคเพื่อนจะไปฟ้อนตรงบริเวณหน้าคุณนะครับไปเพื่อนไปนี่เพื่อนจะฟ้อนตรงหน้ากันเพื่อถวายกันนะครับในส่วนผมนี่ขออนุญาตแทรกไปตามนี้กันเนอะเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าว่าวัดพระธาตุธริพุนชัยวรมหาวิหารเข้ามาทักทายกันได้นะครับนี่เป็นเตรียมพร้อมกันอยู่วันนี้ขออนุญาตถ่ายทอดไลฟ์สดบริเวณนี้กันเนอะจมูกทักทายกันได้นะครับน่าจะเป็นแม่ครูเก้าเป็นคนสอนนะครับในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเราขออยากให้พอกันเป็นพี่น้องทางดอยสะเก็ดกันในนี่ก็ยังมีของเยาวชนอยู่นะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีเยาวชนอยู่ตั้งแต่
สมากอายุเกิน30กัน
ละอ่อนเยาวชนประมาณสัก3 คนด้วยกันเต้าที่ผมหันตอนนี้นะมีน้อง2 คนตัวนี้แล้วก็ข้างหลังคนหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นกลุ่มสตรีในบ้านนะครับนี่กันทางนั้นนะครับเป็นการรักษาหีบห้อยไว้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการฟ้อนถวายดวงวิญญาณของครูพระครูสันติธาดาหรือว่าท่านครูบาอินเพชรก่อนอื่นต้องขอสุมาถ้าหากว่าข้อมูลของผมอุ้งคิดไปนะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับขอสุมาตัวถ้าผมจะไปบางมุ้งกล้องเป็นบางจังหวะครับผมมาครับไอ้นิกรผมถามว่าไอ้นิกรอยู่ตรงไหนแน่ๆสำคัญชมรมภาษา .com อันนี้ไผ่หูจักสักคนบอกหูจักสักคนสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผมตากันแล้วเนาะเปิดมาเต็มสตรีมกันสุมาแล้วครับผมขออนุญาตครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายคนเฒ่าคนแก่ผมเนาะอันนี้ไฟมืดกันกระเดาเตลเอาพอบรรยากาศตอนนี้นะครับสาธุชนคนนักขนาดเลยนี่โอ้โหนี่กันนักขนาดเลยสวัสดีครับคนนักขนาดเลยอันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมก็เลยมาถ่ายทอดบรรยากาศของลูกศิษย์ลูกหาที่ได้มานั่งกันตรงนี้
พ่อมาจากบ้านไหนจากสันปงครับสันปงร้อยสเก็ตนี่เนาะครับสำนักลาดเนี่ยอ๋อสำนักลาดแล้วแม่อ๋อแล้วแม่เหรอสันปงเหมือนกันอ๋อมากันกับเจ้าแล้วเนาะมาเจ้าลาสาบัวแม่มาจากไหนต้นเพิงเจ้าอ๋อแม่เหรอสันต้นม่วงเจ้าสันต้นม่วงสันต้นม่วงอย่างสันต้นม่วงกลางเจ้าอ๋อสันต้นม่วงกลางมันอยู่ตัดใดหน้าเทศบาลสำนักลาดอ๋อตังปุ้นเนาะเจ้าครับหน้าเทศบาลสำนักลาดครับอันนี้ไผ่รู้จักต่อเมาอันนี้เมากี่แสนครับสวัสดีครับโอ้งานตุ้ลุง45,000เป็นลูกศิษย์คนอ๋อเป็นลูกศิษย์คนเนาะโอ้ก็เลยต้องมาจ่อยกันเนาะราคามิตรภาพราคามิตรภาพนี่มาแจ้ไผ่ที่ไหนนะเจ้าน้อยเชียง70,000ครับผมอันนี้อยู่ยาวหน่อย10 กว่าวันเขาเป็นลูกศิษย์เก่าคนอันนี้เป็นทีมงานเขาเลยกับแม่นระบบแสงสีเสียงทั้งหมดครับครับผมถึงไฟประสาทครับถึงไฟเบิร์นประสาทเขาเลยด้านหลวงด้านเหลืองแม่นมดครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ก็คือบรรยากาศของโคโดนะครับขอเสียงปรบมือเพื่อกับคณะกลุ่มสตรีอำเภอดอยสะเก็ดนำโดยคณะคุณนุกูลหนูเล็กเดิงระบำประธานสภาวัฒนธรรมท่านก็มาครับกับไม้หน่อย FC อยู่แล้วฟ้องแล้วตั้งลูกตั้งใดมาดิวันนี้ก็มาร่วมงานจากท่านพระครูเป็นลูกศิษย์หาด้วยเนาะครับเป็นลูกศิษย์อยู่ในนี่เป็นลูกศิษย์สวัสดีครับอยู่ในเขตเดียวกันไหมก็เขตเดียวกันอยู่ตำบลในเฮาตำบลสำนักลาดครับสำนักลาดดูแลอ๋อต้องเป็นอยู่ในตำบลสำนักลาดเลยแล้วก็เป็นต้นแรกแล้วก็เป็นงานแรกที่งานแรกเลยเนาะตำบลครับอันนี้คือไผ่ท่านรองมนตรีจันมณีอ๋อแล้วท่านรองอย่างตุยสวัสดีครับขอบคุณครับโอเคครับต้องขอบคุณวัดศิษย์ที่ดูแลแล้วก็ยังไงก็ฝากความทุกๆนะโอเคด้วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับครับผมครับขอบคุณทีมงานบริหารของเทศบาลตำบลสำรานลาดทุกคนนะครับที่ได้มาช่วยเนาะมาช่วยเหลือกันทุกคนถึงปะหลวงตัวครับปะหลวงบ้านนี่เนาะอิดน้อยเนาะปะหลวงเนาะครับครับนักเลยเนาะขอบคุณครับปะหลวงและทีมงานของเทศบาลตำบลสำรานลาดทุกคนเลยนะครับผมครับโอเคครับสวัสดีครับต้องนั่งได้ไม่ยืนเลยเอาละครับบรรยากาศเบื้องต้นเนาะพ่อเจ้าคณะอำเภอเดียวเข้ามาก่อนถวายการต้อนรับหลวงพ่ออันนี้ฟอนเรียบร้อยละเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าว่าวัดสารคามรังสรรค์เมืองวัดในเมตตาเดินทางมาลุยเลยเนาะอายุคณะมงคลขออนุญาตถ้าผมจะเตียวไปเตียวมาสุขภาพเลี้ยงเอาเด้อเป็นร่มโพร่มไทรคณะสงฆ์เมืองดอยสะเก็ดกับพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์ครูบาหลวงวัดประฟัง77ย่างได้เมตตาเดินทางมาวันนี้เจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์หลวงพ่อพระครูมงคลศิลวงศ์เป็นศิษย์ร่วมสำนักครูบาเจ้าอินเพชรพระครูสันติหาดาในสมัยตะก่อนเมื่อสมัยบรรพชาอุปสมบทเป็นลูกศิษย์ในครูบาเจ้าแก้วจยะเสโนวัดน้ำจำสัตตแปงครูบาเจ้าแก้วสมัยก่อนเป็นดังเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานครูบาเจ้าวัดน้ำจำเจ้าคณะศิษย์รุ่นสุดท้ายปัจจุบันเหลือ3 รูปศิษย์ครูบาแก้ววัดน้ำจำรุ่นพระครูสันติหาดาอินเพชรจันทสโรปัจจุบันที่ดำรงผ้าขำอยู่มี3 รูป1หลวงปู่พระครูบุรีตลการรักครูบาเจ้าอินทาวชิระปาโลติพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่อยู่วัดอินทารามเชียงดาวปัจจุบันอายุ84ครูบาเจ้าบุญหาประสิทธิ์ครูบาแก้ว2ท่านพระครูปิยะธรรมทัตครูบาเจ้าคำที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสัตตแปงวัดต้นตอมบ้านหม้อปัจจุบันอายุ82แล้วก็รูปสุดท้ายที่ยังลงผ้าขำอยู่คือพระครูอดุลยาณประยุทธ์ครูบาเจ้าจันติอินตยาโนรองเจ้าคณะอำเภอสัตตแปงรูปปัจจุบันอยู่วัดม่วงน้ำไตนั่นเองเป็นลูกศิษย์ในครูบาเจ้าแก้วจยะเสโนพระปวงครูบาเจ้าอินเพชร
ถึงบรรพชาถึงอุปสมบทเป็นลูกศิษย์ครูบาเจ้าวัดน้ำจำคือครูบาแก้วถึงมดได้เป็นพระอุปชาพระกรรมวาจาจารย์หลวงปู่พระครูธรรมบัณฑิตครูบาเจ้าอินฝันบัณฑิโตอดีตเจ้าคณะอำเภอสัตกำแพงวัดร้องวัวแดงเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็ครูบาพระครูยิ่งวิชโยวัดสันข้าวแคบกลางวัดสันข้าวแคบกลางเป็นพระอนุสาวนาจารย์ดังนั้นหลวงพ่อพระครูมงคลศรีละวงศ์วัดเมืองวัดก็เป็นลูกศิษย์ร่วมสำนักในครูบาเจ้ายี่วิชโยวัดสันข้าวแคบกลางดังนั้นเวลาเปิดเตะทำเตียวทำมาวัดโอ้บอกไปฟังหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสเก็ตวัดเมืองวัดมีคนเตียวทำอย่างประเก่าดังนั้นหลวงพ่อวัดเมืองวัดมีเป็นครูบามหาเถระบ้านเมืองเขาคนเตะทำเมืองม้วนของรูปหนึ่งดังนั้นวันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้มาเป็นร่มโพร่มไทรในพระศาสนาได้เดินทางมาเป็นประธานผู้ร้ายมือหลายวันประกาศในหลวงพ่อพระครูมงคลศรีละวงศ์ด้วยความเคารพวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่หลวงพ่อเดินทางมาทำให้คณะของฝ่าวัดประเมืองขอบคุณพี่น้องครูบาเจ้าคุณเทพครับที่อาจารย์ฟ้อนก็ได้มาเป็นห้องในองค์พระนะครับจากพระคุณเจ้าทั้งหลายอาจารย์คุณเมตตาเดินทางมาถึงเรียบร้อยใครจะพร้อมกันเทศก็ได้ต้องเก็บจักใส่ซองถวายเทศคณะก่อศรัทธาใครจะร่วมบุญกันเทศที่ยังไม่ได้ร่วม100จะรับพระครูบาเจ้ามิเทศ1 องค์ตอนนี้สามเณรชนะเกียรติสามเณรชนะเกียรตินะครับเดี๋ยวจะไปที่เต็นท์ในที่ค้างลูกมาบอกสามเณรไปพร้อมกันร่วมทำบุญกันเทศท่าน100 บาทขึ้นไปรับพระผงครูบาเจ้ามิเทศหรือว่าจะร่วมกันเจตนาขอบคุณช่างคอสเครือข่ายทุกตำบลสวัสดีครับอาจารย์ผู้ควบคุมวงคนไหนผู้ควบคุมวงบ้านตลาดใหญ่ตลาดขวัญแม่คืออาจารย์ขอบคุณครับประธานสภาวัฒนธรรมสำนักหน้าสังลุยวันนี้หนูเล็กเลยนะบังสังลุยหายห่วงขอบคุณโรงทานสวัสดีครับอาจารย์ครับผมพอกลับไม้ผมกำใครได้ข้อมูลหน่อยไก่ทอดโรงทานบ้านปะยังงามตำบลปะป้องมีพัดมีวันนี้วิทยาลัยนาฏศิลป์เอาโขนมาแสดงร่วมไหมครับตะกี้ปนมาที่มีโขนครับมีโขนและนาฏศิลป์ครับโขนเรื่องรามเกียรติ์คนนั่งเป็นที่โขนนี่จะมีเรื่องเดียวเรื่องรามเกียรติ์ใช้นักแสดงเป็นร้อยคนครับ100 กว่าคนหลวงพ่อจะได้ขึ้นส่วนมากทั้งหมดเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นาฏศิลป์เชียงใหม่ครับท่านเป็นใช้เวลาแสดงกี่นาทีประมาณชั่วโมง20 นาทีครับชั่วโมง20 นาทีต้องเริ่มการแสดงหลังจากจบจะพระเทศเรียบร้อยครับเป็นการแสดงต่อมาเขาเรียกว่าการแสดงหน้าไฟแบบนี้นะครับเป็นการแสดงหน้าไฟหรือว่าก่อนที่จะเผาจริงอะไรอย่างเงี้ยครับและมีเรื่องราวด้วยไหมครับสื่อมาถึงหลวงพ่อเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มเกิดตอนนี้คือเรื่องของตอนลักษีดาวันนี้มีเรื่องลักษีดาลักษีดาแล้วก็ยกลบลักษีดาหมายความว่าพระรามได้ถูกพระบิดาให้ออกไปบวชในป่า14 ปีก็พานางศรีดาไปด้วยพระลักษณ์ก็ติดตามไปแล้วนางสมณขาเป็นน้องของทศกัณฐ์เนี่ยได้เห็นว่าพระรามหน้าตาดีมากก็ไปฟ้องว่าทศกัณฐ์ว่ามีคนหน้าตาดีมากนะผู้หญิงไม่บอกผู้หญิงเพื่อตัวเองจะได้พระรามแต่บอกว่าทศกัณฐ์มาเห็นสวยจริงนางสมณขาเนี่ยไปล่อก่อนแต่ก็โดนพระลักษณ์ตัดจมูกตัดหูแล้วก็ไล่กลับก็ร้องไห้เป็นฟ้องทศกัณฐ์ก็มาดูมาเห็นจริงว่าน่ารักจริงสวยจริงก็จะลักพาตัวไปก็โดยให้มารีซึ่งเป็นน้าของทศกัณฐ์เนี่ยแปลงกายเป็นกวางทองเพื่อให้นางสีดาชอบและพระรามก็ออกติดตามพอติดตามปุ๊บพระรามก็ผิดสังเกตยิงสอนไปโดนกวางทองเสร็จแล้วก็กลายเป็นมารีเป็นยักษ์เดิมยักษ์มารีพอรู้ว่าตายสู้ไม่ได้ก็ตะโกนเจ้ารักช่วยด้วยหมายความว่า
เป็นเจ้าคณะ ให้เจ้าพระลักษณ์คือพระลักษณ์ออกมาช่วย วัดหลวงเวียงลำพูน แต่พระลักษณ์ไม่เชื่อ เป็นพระมหา พระรามเนี่ยพระนารายณ์อวตารเก่งไม่มีใครทำอะไรได้แต่นางสีดาก็คือว่าตกใจบายสี ให้พระรามพระลักษณ์ออกไปพระลักษณ์ออกไปตามพอพระลักษณ์ออกไปปุ๊บทศกัณฐ์แปลงกายเป็นฤาษีแดงเข้ามาเพื่อลักพาตัวออกไปพอลักพาตัวออกไปก็ออกไปเจอนกสดายุนกสดายุเนี่ยแม้แต่มหาเทพทั้งสามยังทำอะไรไม่ได้เลยนอกเสียจากเขาเรียกว่าตายเพราะบาปไปบอกว่าไม่มีใครทำอะไรได้แม้แต่เทวดาเท่าไหร่ทำไม่ได้มหาเทพทำไม่ได้เลยนอกจากแหวนในมือของนางสีดาทศกัณฐ์ก็จับเวียนใส่พงตายนะวันนี้หลวงพ่อเมตตา แล้วพระราชกีฬาทับตามแล้วก็ยกลงครับผมเรื่องราวโดยย่อประมาณนี้ครับโดยเรื่องราวโดยย่อประมาณนี้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่อันนี้ก็คืออำนวยการแสดงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์จุตินัทวงศ์ชวลิตครับผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่อาจารย์ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับผอท่านผอแล้วก็โดยครูปีชางามระเบียบนี่เป็นครูผู้เชี่ยวชาญครับเกษียณแล้วได้มาหันตั้งแต่ตอนเจ้าใบแรงบุญช่วงนี้ได้เห็นบ่อยนะครับครับช่วงนี้มีได้มาบุญก็ดีครับเด็กๆเยาวชนจะได้เห็นว่าเขาบอกว่าโขนเนี่ยเข้าถึงยากเข้าอะไรยากได้เห็นบ่อยๆก็จะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงมีภาษาท่ามีอะไรต่างๆนานาไปเรื่อยๆยินดีขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับติดตามคุณหลวงพ่อตอนต่อไปโขนครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์อะไรครับเจ้าคณะกฤษดานุ่มเจริญครับในโปรดเมตตานั่งเทียบพม่าขอบคุณอาจารย์สลาวุฒิเจริญแสดงพระธรรมเทศนาในการแล้วก็อันนี้คือมุมของวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดเชียงใหม่นะครับต้องรอสักกรรมเดียวถ้าพาดเตจแล้วเรียบร้อยก็คณะวงตรีปีพาดของวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับรอสักกรรมกันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองใหญ่ของเมืองล้านนาเฮาแห่งรูปหนึ่งและเป็นต้นแบบของคณะศิษยานุศิษย์มาโดยตลอดมีลูกสาวลูกแสดงโขนตัวนะครับหลวงพ่อมีกำลังใจดีครับวันนี้ตั้งหลังให้จะใส่เพิ่มเติมรับพระครูบาเจ้าอันนี้เดี๋ยวสักกรรมจะมีการเทศแล้วเนาะสาธุชนประนมมือครับตั้งจิตให้เป็นสมาธิจะเป็นพระธรรมเทศนากันสุดท้ายครูบาเจ้ามรณภาพไป18 ปีย่าง19 ปีมาถึงปีนี้ได้นอนผาศาสนกฮัตอันงามวิลาศบวรพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเทียบธรรมาสแล้วเจ้าหน้าที่เชิญเทียนส่องธรรมเทียบด้านหน้าพระครูประภัสชินวงศ์จะได้ตามเทียนส่องธรรมสาธุชนประนมมือขึ้นธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอาทิกัลยาณังมีความไพเราะในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังมีความไพเราะในท่ามกลางปริโยสานกัลยาณังมีความไพเราะในที่สุดไหวพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวากขาโตหากพระเจ้าเทศนาตั้งไว้ดีนักเจ้าหน้าที่เชิญเทียนส่องธรรมตั้งไว้หน้าธรรมาจากนั้นเชิญธูปเทียนเครื่องทองน้อยให้แก่ท่านพระครูประภัสชินวงศ์เจ้าคณะตำบลสำนักราชเป็นผู้จุดขอติดพระดวงวิญญาณตั้งพระครูสันติธาดาครูบาเจ้าอินเพชรอยู่สถิตเสถียรสำราญในติพยัคฆ์พิมานใดขอได้มาเป็นปัตตาอนุโมทนาแก่คณะสงฆ์ศรัทธาได้กระทำบำเพ็ญกินตามทักษิณาเพื่อครบถ้วนทุกประการแล้วตุนาดุงเป็นเจ้าคณะตำบลรูปปัจจุบันก่อนนั้นครูบาเจ้าอินเพชรเป็นเจ้าคณะตำบลสืบมาถึงพ่อพระครูอัมภาวนานุรักษ์และมาถึงพระครูประภัสชินวงศ์ได้สืบอยู่ปาจีนก็เดี๋ยวพอลูกสาวเราบอกว่าคนไหนเนาะแสดงอย่างบอกว่าเนอะทุกคนบอกกรรมขอบูชาต่อพระรัตนแก้วเจ้าทั้งสามกราบอันนี้ก็รอหนึ่งเจ้าคณะจังหวัดลำพูนในเป็นองค์เทพนะครับกราบสามอิมินาสการเรนาพุทธังอภิปูชยามา
งอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมะกรังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมเลยตนองค์แอนปราบต้องแต่นกระดานตองทำใดดีท้าทอเป็นกองแห่งนักปราชญ์ศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายก็ขอย่ออภิวาทวันตายกหัตถาใส่เกลาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมธัมโมธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังอรัตนังกะโลมาผมคำจะไปเอาขาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสัมมัญญังบังกวาสาวัติยังบิหารติเจตวันเนนะสุมาเด้อว่าจะเอาขาไอ้นะกำลูกผมเดี๋ยวผมไปเอาขาดีกว่าเอาขากล้องวาสิโนมโนสาสกกะโมนตุสาธโวดุราสปุริสัตตังลายอิตังสุตังอันวสูตรอันนี้จิวานิปานาสูตรอันมหาอนันตะเทนเจ้าหากได้สดับรับฟังจากมุขตวาระอุแก้วแห่งตนทางแถวสัพพัญญูแล้วก็มาสำแดงแก่มหากัสสปะเอ็นเจ้าเมื่อเข้าสู่พระสุนจุลงสังกายนาธรรมวันนั้นว่าพันเตข้าแด่มหากัสสปะเอ็นเจ้าอันว่าพระปิ่นเก่าโกธิยังยังทรมานอยู่ปากเจตวันโพธนาสัตติมูในที่โยตังกลางสมบัติดังนี้สีลังนามกัตตปังสีลังนามรักขิตังเมตตากรุณาขอบคุณในพุนสวัสดิ์นะครับที่เอาขาตั้งกล้องกับผมโอเคจะได้สบายบุญยังนามะชื่อว่าบุญตั้งหลายอันผู้มีปัญญาขอบคุณครับไอ้พุนสวัสดิ์อันว่าสิ่งนี้ผู้มีปัญญาเปิ่งรักษาหนึ่งมันกุงแต่แลอันว่าเมตตากรุณามุตโต
ตุตาอุเบกขาผู้มีปัญญาปึงจำเริญภาวนาแต่นาภิกขเวดุราภิกขุตังลาอิตังพระตถาคตกล่าวว่าการรักษาศีลและภาวนานั้นจะหิโดยมีแต่ละสัตตานามชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกย่อมวิปโยคแพ้ปวรสัตว์ต่างมวลที่มาบังเกิดเอากำเนิดในสงสารย่อมมีกรรมป้าปานบ่มันเตี้ยงรู้ความเหี่ยงเป้ปางแม่นจักมีพละกำลังเปียงดังจ้างมีสัมปติแนบข้างมากเหลือก็ยังจะตายบ่เว้นบ่มีจ้องหลีกเล่นไปจากตั้งตายประการหนึ่งนำให้บ่อาจกฎหมายรู้ใดยังปีเดือนวันยังตายเต้านี้แต่องค์พระมุนีนายสัมมาสัมพุทธเจ้าและอริยสงฆ์โคตรเงาอรหันตาเหตุนี้ผู้มีปัญญาจุงพิจารณาที่รู้แจ้งที่เป็นแก่นสารคือสละเข้าของเตตานเพื่อตัดยังมัจเจรธรรมกรรมตรณีอันจะไม่เป็นตีอุปตามเป็นป่าไทยยังคือเขาหอเป็นเสบียงต่อตั้งไปกวนคงควายหาปัจจัยตั้งสี่เมื่อถูกตีกองทำนั้นเตอประการหนึ่งผู้บ่เอาแก้วเจ้าทั้งสามเป็นที่เปิ้งอาศัยก็บ่อาจจะข้ามต่างกันย้อนกว้างคือบ่อาจข้ามตัดตั้งวัฏสงสารนั่นแหละนะภิกขเวดุราภิกขุตังลากระผู้ใดมีศีลห้าศีลแปดศีลสิบรักษาภาวนาพรหมวิหาราตั้งสี่จะมีอานิสงส์21ประการตามดังพระจินนามานักเทศนาไว้ว่าสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุนชันติละมัจฉันโตพรหมโลกุปโกโหติอัตถกถาอันนี้อานิสงส์หาจิจาไขว่าปุกระบุใดเอาเมตตาเป็นที่เพิ่งจำเริญดังจุกเกินวันบ่ขาดยามรับก็หาเป็นสุขเหลือตื่นขึ้นมาก็สบายจงชื่นบ่ฝันร้ายเมื่อตื่นตกใจแม่นไปตั้งใดก็มีผู้หุ่มรักใคร่ฟูงทีปิศาจน้อยใหญ่ปิยาแปลงเทวดาแฝงวงแวดเฝ้าไฟยาพิษและหอกดาบนั้นเล่าบ่คาเหือตายจิตใจมุ่งหมายเป็นสมาธิได้เร็วรีบด่วนใบหน้างามแรบล้วนทองบิวสายสติบ่ลงไหลเมื่อจักรตำการมรณะกันสมปางยังบ่อาจถึงยังมักกะพลผลย่อมมีจันรมเป็นที่บังเกิดอันนี้เป็นอานิสงส์อันล้ำเลิศแห่งเมตตาเอกตาสารวม11ข้อกล่าวด้วยอันย่อๆพอเข้าใจความนี้แหละนะดุราภิกขุตังลาอุกระผู้บ่หูลักษณะแห่งการตามการรักษาศีลและภาวนา
หันต้นตาลก็เต้านับตาลไปบ่ขาดลางเตื้อก็บ่อาจได้ถึงสุขแต่ดีเป็นดังมหาเศรษฐีผัวเมียมีเข้าของ18 โกดนับเป็นโจกมั่งมูลมีแต่ได้กระทำพอดีเหมือนยามนมนางผู้เป็นเมียนั้นมีใจคุณด้วยราคะตัณหาได้กระทำกาเมสุมิชาจารากับใจอื่นส่วนว่าใจผู้ผัวนั้นมีใจบ่ชื่นตังทำได้โลภอำเอาฝอยเงินคำกับคนอื่นติกะขายกับตนมาอันหนึ่งก็ได้ขาดเมตตาขานกเกี่ยวน้อยเอาเลือดนกน้อยมาผสมยากันสองขาจุติโมรณะเมียนจาก็ได้ไปเสวยวิบากเป็นเปตวิสัยหาเสื้อผ้าโภชนะอาหารอันใดจักนุ่งใบและบริโภคก็ได้เต้าว่ามีลูกสองยิงใบสืบแตนถึงล้ำคำลาเจียงมาหอดก็แม่ก็มาบอกเพื่อลูกทั้งสองถึงตนอันได้ตะลงยังกองวิบากว่าอดกันอยากอาสลายอยู่ในสุสานปัจจาบ่มีเสื้อผ้าปกป้องกายาขอให้สองธิดาก็มีตาปีนั้นเขาตั้งสองปีน้องก็มาจับใจเขาคองเป็นตาเป็นใจก็นั้นว่าบ่ได้รักตัว ลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันงานตั้งแต่เจ้าแล้วหลายวันแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วนะครับนี่คือไม้จันทร์ครับพระสัพพัญโยรู้แจ้งพระธรรมรังอัตติตังตังเป็นสนาใจวิบากแห่งเศรษฐีเมื่อเป็นนั้นอุมารีตินเป็นดังกล่าวแล้วแต่ห้องไฟหลังเมืองนั้นดาโลกเตสนาธรรมอันจะพึงพ้นยังกรรมวิบากแต่นั้นอุมารีทั้งสองหวังไปหาผู้จบทองแต่เขียนยังทำนิพพานสูตรเป็นตาแล้วอุทิศบุญสาไปยังพ่อและแม่ก็จับพ้นจากทุกแห่อันเป็นเปตวิสัยจะเล่นนาปุณเสปุณติวเสตกวันลุนมารอบนางตั้งสองก็ได้พักก่อมาวัตถุปัจจัยพร้อมกับทำดวงสามมีละอ่อนเยาวชนมาร่วมงานทรงสการครูบาตัวนี้ครับตอนนี้คนลักษณะเลยได้กัดกายไปเกิดในจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ก็มีวันนั้นแหละนะตุมเหทวันตาตั้งไว้หมู่อันมาสดับอยู่ฟังธรรมก็เป็นบุญพลกรรมอันพาเสดไปเกิดสดสดีอุปาสกอุปาสิกาตั้งหลายมีใจภายจมชื่นเอาธรรมนิพพานสูตรนี้มายืนย่อตามไปหาผู้อันนั้นจะการไปนาก็เป็นบุญนั้นแก่กล้าเมื่อได้พ้นจากตา ท่านพิเดชจันทร์สิริผมไม่แน่ใจตำแหน่งเพื่อนอย่างในอบจนะเอาของวันนี้มาแจกพี่น้องชาวบ้านกันอ๋อบูชา
สนาปหุโสตาปฏิปราตินิปาปุนิงสุเมื่อแล้วธรรมเทศนาอันชื่อว่านิพพานสูตรดวงพาเสดก็บังเกิดยังพละธรรมคันพิเดชนี่คืออย่างอันนี้คืออย่าง อันนี้คือกันเตศครับกันเตศอ๋อกันเตศเนาะครับกันเตศครับ ครับ ถ้าปุจจา100ก่อนจะได้ผ้านะครับ เป็นกันเตศนะครับขอบคุณท่านพิเดชนักเลยนะครับผมขอบคุณเอาละอนาคาอระหันตาตามบุญสมปานแห่งตนอันใดกตาที่การหอมยักมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นเลยนะนิพพานสุขังในปิตังจีญาอันเตสนานี่เป็นพี่น้องศรัทธานะครับมาร่วมมือศิลป์มาก่อนทรงสรีระสังขารของพระครูสันติธาดากันแต่งเต็มเอาละเรียบร้อยแล้วครับตุเจ้าเตศเรียบร้อยแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารได้เทศนาธรรมได้จบลงแล้วต่อจากนี้ไปเจ้าหน้าที่เตรียมปัจจัยน้อมตั้งไว้บนเครื่องพระพิยธรรมอันได้ร่วมทำบุญเป็นผอ.นะครับต่อจากนั้นจะเป็นการน้อมประเคนถวายเครื่องพยธรรมปูจากันเทศด้วยความเคารพเรียนเชิญเฮียการพงศ์คุณนันลพัฒน์รุ่งวิทยาธิวัฒน์เจ้าภาพแห่งโรงสีข้าวชุมแสงไทยโกไรรัตนมหาอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ให้การอุปถัมภ์วัดประเมือดมาโดยตลอดวันนี้อาเฮียกับอาซ้อได้เดินทางมาเชียงใหม่ครั้งในการทำบุญโรงสีท่านพระครูประภัชชินวงศ์ก็เดินทางไปตลอดไม่เคยขาดในการวันนี้ขอบคุณครับเฮียกับซ้อก็ได้เดินทางมาที่เชียงใหม่มาร่วมทำบุญใหญ่ซึ่งเป็นงานที่สำคัญคือการพระราชทานเพลิงศพคนเหนือเรียกว่าปอยล้อครูบาพระมหาเถระวันนี้จึงขอเรียนเชิญคุณกันพงศ์คุณนันลพัฒน์รุ่งวิทยาธิวัฒน์พร้อมด้วยครอบครัวได้น้อมนำถวายพระไตรพยธรรมบูชากันเทศต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นลำดับต่อไปนะครับโรงสีข้าวชุมแสงไทยโกไรจังหวัดฉะเชิงเทราหรือเมืองแปดริ้วเมตตาพระเจ้าคุณได้เมตตาต่อคุณโยมรับประเคนถวายตามลำดับต่อไปครับศรัทธาที่ได้ร่วมบุญกันเทศมาสาธุการพร้อมกันเนอสาธุสาธุสาธุได้บุญทั่วกันได้น้อมนำถวายเครื่องพยธรรมบูชากันเทศต่อพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกแล้วนะครับจากนั้นจะได้กลับเข้าสู่ที่รับรองเราจะได้รับพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกจะได้อนุโมทนานะครับยะถาวาริวะหาปุราภริปุเรนติสากะรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปันรโสยถามณีโจติระโสยถาอายัญจโพทักขินาทินาสังคัมมิสุปฏิปิตาทีฆรตังหิตายัสสะทานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทักสิโตเปตานะปูจาจักตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกังสปิติโยวิวัชชันตุส
สัพพโรโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอุติสตานังนิพพานังปะระมังสุขังสาธุอิตังตานะกัมมังนิพพานาจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาจโยโหตุโนนิจังนิจังวัตตานิพพานังสุขังวันตานิพพานังสาลังวัตตานิพพานังนิพพานังปรมังสุขังกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกจะได้เมตตาลงจากธรรมะขโยมวัดหลวงลกทยธรรมขอแหงคนหนุ่มคนต่ำปจายเราจะได้ย้ายธรรมะย้ายอาสงแพทย์รับรองต่างๆเข้ามาเก็บไว้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งการแสดงหน้าไฟจะได้เริ่มขึ้นก่อนที่จะแสดงจะได้นำเรียนต่อสาธุชนเป็นที่ประจักษ์ว่าวันนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรกของเมืองดอยสะเก็ดที่ได้มีการแสดงโขนหน้าไฟก่อนที่จะได้เลิกสร้างทรงสกามวันนี้ครูปรีชาและคณะศิษย์คณาจารย์นักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ได้นำโขนมาแสดงในเรื่องรามเกียรติ์ตอนทศกัณฐ์รักนางสีดายกรบดังนั้นในวันนี้คณะบ้านเฮาเมืองเฮาจะเป็นประวัติศาสตร์ป่าเมื่อพ้นโป่งพระครูสันติธาดาครูบาเจ้ายินเพชรสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ก็ได้มีการแสดงโขนซึ่งจะได้เป็นที่รับชมของสาธุชนซึ่งเป็นประวัติศาสตร์เรื่องราวทางวรรณคดีอันน่าสนใจอย่างยิ่งดังนั้นในภาคกลางเวลาเพื่อจะโป่งครูบาพระมหาเถระก็หันว่ามีการแสดงโขนขอให้เข้าใจสัก2-3 คนเลยแต่นี่นักพอควรนะครับเข้ามากดไปทางข้างรวมพลังเข้าใจเขาถือได้ว่าการแสดงวันนี้เป็นการแสดงที่เป็นมรดกไทยเป็นการแสดงที่ทรงค่าวันนี้การแสดงโขนหน้าไฟจึงเรียกว่าการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนทศกัณฐ์รักนางสีดาแล้วก็ตอนยกรบวันนี้จะได้กล่าวถึงทศกัณฐ์ได้ฟังนางสัมมนขาได้เล่าถึงความงามของนางสีดาว่านางสีดาเนี่ยมีความงามเอาไปเปรียบกับพระลักษมีพระชายาของพระนารายณ์เปรียบพระอุมาเทวีพระชายาของพระศิวะไปเปรียบกับพระนางสุรัสวดีพระชายาของพระพรหมยังแพ้ความงามนางสีดาทศกัณฐ์ด้วยคลั่งด้วยมนต์เสน่หาจึงได้เตรียมแผนลักนางสีดาทศกัณฐ์จึงฮือมารีพยามารีได้แปลงกายเป็นกวางทองไปล่อนางสีดาในป่าได้กล่าวถึงในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ตอนทศกัณฐ์รักนางสีดาว่าปัจเดี๋ยวนี้ก็เป็นกวางทองผิวทองเพียงเพศเลขา2 เขาดังแก้วมุกดา2 ตาดังดวงมณีนิน2 หูดังปีกบุษบัน4 เท้ายืนยันจกกลิ่นเยื้องย่องทำนองดังหงบินงามสิ้นทั่วสารพางกายเสร็จแล้วขนองรอยเชิงไล่เรืองระเหิดเฉิดฉายปีกเปรี้ยงดังเสียงกวางทรายเยื้องกายมายังอสุราเป็นกวางทองเป็นล่อพระนางสีดาอันอยู่ในป่านั้นต่อมากวางทองนั้นได้เข้าไปยังในป่าปณสลาแล้วนางสีดาจึงเกิดความรักในกวางและเมตตาต่อกวางตัวนั้น
จากนั้นกวางทองจึงได้ถูกสอนยิงมวยชีบันทำให้กลายเป็นพญามารีและได้ทำเสียงของพระรามพระลักษณ์ได้ยินจากนั้นก็ยกรบตามไปเป็นเรื่องย่อแห่งทศกัณฐ์ลักนางสีดาและยกรบชวนพบกับโขนแห่งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่โขนรามเรื่องรามเกียรติ์ตอนทศกัณฐ์ลักนางสีดายกรบและมีกวางทองอันงดงามหน้าไฟแห่งท่านพระครูสันติธาดาอินเพชรจันทสโรปรบมือให้แก่การแสดงณบัดนี้ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับสวัสดีแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้นะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมได้นำการแสดงมาให้ทุกท่านรับชมทั้งหมดด้วยกัน2ชุดการแสดงครับวันนี้การแสดงชุดแรกนะครับเป็นการแสดงระบำไกรราชสำเริงนะครับการแสดงชุดที่2นะครับเป็นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนนะครับพระรามตามกวางและยกรบนะครับก่อนที่จะได้รับชมการแสดงโขนนั้นนะครับเรามาชมการแสดงระบำไกรราชสำเริงนะครับระบำไกรราชสำเริงนั้นนะครับเป็นเรากินลากินรีและสัตว์นานาชนิดในป่าหิมพานต์นะครับรวมถึงนกหัสดีลิงที่จะส่งท่านพระครูสันติธาดานะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เช่นเดียวกันจะมาอวยพรนะครับในการส่งท่านพระครูสันติธาดาในค่ำคืนนี้นะครับขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงระบำไกรราชสำเริงและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนรักสีดาและยกรบอำนวยการแสดงโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จุตินัทวงศ์ชวลิตผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญรับชมการแสดงครับมาแล้วครับโขนแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้มา100 กว่าชีวิตเนาะ
รูปีชาท่านดูแลผู้คนสาธุชนที่มาพอสามารถขยับเข้ามานั่งตั้งหน้าได้เนิ่นแต่บ่คือใกล้ประสาทแล้วไปเพื่อตั้งหลังบหันคนที่ยืนตั้งหน้าเขาบ่คือบางคนตั้งหลังเนิ่นเป็นการแสดงที่ทรงคุณค่าสภาสามารถขยับเข้ามาได้นะครับครูปีชาท่านมาบอกแล้วการแสดงเปิ้นร้องสดบรรเลงสดด้านข้างนี่นะครับเป็นวงดนตรีปีพาดการขับร้องนี่ขับร้องสดมาได้เปิดเทปนะครับเป็นการขับร้องสดๆเลยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศของการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์นั่งลงนะครับไม่ผิดนะนั่งลงตั้งด่วนครับเลยนั่งกำลังประทับของเราไม่บัดนี้เราทั้งหลายมาใกล้กูดีที่พำนักของฤาษีพรามลักษณ์และสีดาเจ้าจงเร่งแปลงกายาเป็นกวางทองแล้วเดินลัดเลียงเมียงมองแถวอาสมบทให้สีดา
ผู้งามงดเธอได้พิษจงใส่กลกลายจริตให้จนหลงแล้วทุกสิ่งจะสมประสงค์ตรงราเจ้าจงเร่งแปลงกายาในบัดนี้ประนิมิตก็ทศกัณฐ์นะครับได้ใช้ให้พญามารีซึ่งเป็นพระเจ้านานะครับให้แปลงกายเป็นกวางทองเพื่อไปล่อนางสีดานะครับจะรู้ว่านางสีดาชอบสัตว์เล็กสัตว์น้อยเพื่อจะล่อให้นางสีดาหลงไหลนะครับและจะได้ทำการแอบลักนางตาออกไปจากทางสมบทนะครับตอนนี้เป็นการแปลงกายของมารีเพื่อจะแปลงกายเป็นกวางทองนะครับประมาณ1 ชั่วโมงครับแสดงหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการของเราครับคนในกองนะครับ ขอบคุณนะครับเป็นการแสดงกวางทองเนาะ
อนนี้นะครับมารีก็แปลงกายเป็นกวางทองเรียบร้อยแล้วนะครับทศกัณฐ์มีความชื่นชมปิติยินดีอย่างมากเพราะว่ากลอุบายของทศกัณฐ์นั้นลุล่วงไปหนึ่งประการแล้วนะครับอีกประการหนึ่งก็คือต้องเข้าไปล่อลวงให้นางสีดาเชื่อให้ได้ว่าเป็นกวางทองนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพระรามนางสีดาแล้วก็พระลักษณ์นะครับฉากนี้ก็คือพระลาที่พักอาศัยของพระรามนะครับ ข
ก่อนนะพระเจ้าพี่อันกวางทองตัวนี้ดูผิดสังเกตด้วยกวางป่าใหญ่อาเพศผิวเป็นทองแล้วมาเลาะเลียงเมียงมองวนเวียนอยู่อาจเป็นอุบายเขาเราศัตรูจำแรงมาได้โปรดเถิดพระเทศถาอย่าสงสัยโปรดตามจับกวางทองทองอำไพมาให้น้องแม้นไม่ได้กวางทองสมปรารถนาน้องก็ขอถวายบังคมลาสิ้นชีวี อย่ากำสดโสกีไปเลยนะสีดาพี่จะตามจับสุวรรณมารึกคามาให้เจ้านี่แน่เจ้ารักจงอยู่ดูนงเยาว์ให้จงดีพี่จะจรลีออกไปตามจับกวางทอง
ชมอยู่นี้นะเราใช้จังหวะของการเต้นในเพลงเชิดฉานนะครับการไล่จับระหว่างคนกับสัตว์นะครับเพลงนี้เป็นเพลงเฉพาะนะครับพระรามทนต่อความทัดทานของนางสีดาไม่ไหวก็ต้องจำใจออกมาเพื่อจะจับกวางทองไปให้กับนางสีดามีอาการไล่จับนะครับของระหว่างพระรามกับกวางนะครับรายตามติดชิดกระชันกวางพันล้อเล่ก็จะลงแผนสอนดูครับว่าฝ่ายศัตรูจำแรงมาหรือเปล่านะครับมารีบนะครับผูกแขนสอนเข้าที่กลางอกจึงร้องเรียกให้พลักออกมาช่วยโดยแปลงเสียงเป็นพระรามนะครับว่าให้เจ้ารักออกมาช่วยพี่หน่อยเจ้ารักช่วยพี่ด้วยเสียงมารมิใช่องค์พระเชษฐา เจ้าลักยายเจรจาเช่นนั้นเล่า ได้โปรดเกล้าพระเจ้าพี่
ฤทธิ์จะเสียท่าปัจจามิตรเห็นผิดไปชะเจ้าลักนี่กระไรคิดหลายเล่คงชื่นชมสมทะเนเจ้าพี่ปายคงตั้งจิตคิดมุ่งหมายจะครองเราเจ้าลักช่วยพี่ด้วยดูสิเสียงเจ้าพี่ร้องเรียกหายังไม่รีบใครคลาออกไปช่วยคงยินดีที่พระพี่มวยสินะเจ้าได้โปรดเกล้าพระพี่นางอย่าพะวงคิดสงสัยน้องนี้เคารพนกไหว้ดุจมารดาแต่เอาเถิดน้องจะไปตามบัญชาพระเจ้าพี่แต่พระองค์ทรงอย่าออกนอกกุฏิจะมีภัยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทนทานต่อนางสีดาไม่ไหวทั้งที่ใจก็รู้นะครับว่าเป็นกลอุบายของเราศัตรูหมู่บ้านแน่นอนเพราะว่าพระลักษณ์ทราบดีว่าพระรามมีฤทธานุภาพที่มากมายไม่อาจจะแพ้ต่อศัตรูหมู่ร้ายเหล่านี้ได้แต่ก็ต้องจับใจที่จะออกไปตามนะครับอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้สมใจแล้วรถจักรยานนะครับก็จะแปลงกายเป็นฤาษีเป็นพระดาบทเข้าไปหลอกลวงเพื่อจะเอานางสีดาออกไปครับท่านสังเกตว่าการแสดงโขนนะครับเมื่อเขาจะแปลงกายนะครับเขาก็จะใช้เพลงต่างๆมาขับรำเป็นการบูชาครูบาอาจารย์ที่เขาได้รับเรียนมาวิทยาการต่างๆนะครับเพื่อที่จะแปลงกายเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับก็จะต้องมีการร่ายรำตามทำนองเพลงต่างๆส่วนฝ่ายยักษ์นะครับเพลงที่ใช้ก็จะใช้เพลงประกอบกันนะครับเป็นการร่ายรำเป็นเพลงชั้นสูงครับเป็นเพลงนาฏชั้นสูงร่ายรำเพื่อจะแปลงกายเป็นอย่างอื่น
ตอนนี้ทศกัณฐ์จะแปลงกายเป็นฤาษีนะครับที่เราเรียกว่าฤาษีแดงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับฤาษีแดงนะครับที่ท่านได้เห็นตรงนี้เป็นครูบาอาจารย์นะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่แม้แต่การที่จะเดินทางเข้าไปหานางสีดานั้นก็ยังต้องใช้เพลงที่เป็นการเดินทางระยะสั้นๆเพลงนี้เป็นเพลงเฉพาะของฤาษีนะครับชื่อเพลงว่าเพลงเสมอเทนครับทศกัณฐ์ทราบดีว่าถ้าหากว่าไม่แปลงกายเข้าไปนางสีดาเห็นรูปลักษณ์ของทศกัณฐ์ที่เป็นยักษ์ก็จะตกใจนะครับก็เลยแปลงร่างมาเป็นฤาษีแดงเป็นดาบทเป็นพระฤาษีเพื่อให้นางสีดาไว้วางใจเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปแล้วพานางสีดากลับไปยังกรุงลงกานะครับนี่คือท่ายิ้มสวยๆครับ
นางสีดาเข้าใจว่าเป็นพระดาบทก็จึงเชิญให้เข้าไปในกุฏินะครับด้วยความไว้วางใจดูก่อนสีกาสามวัยอันตัวเจ้าก็ทรงโฉมเลิศวิไลลักษณะใหญ่เมื่อพำนักพักอยู่กลางป่าเช่นนี้เล่ารูปสำรวยสวยอย่างเจ้าควรอยู่แต่ในพระบุรีขอบพระคุณพระมุนีที่เมตตาแต่สีดามีพัสดาใช่ตัวเปล่าวิสัยกุลสตรีมีพงเผ่าทรงศักดิ์ศรีแม้ว่าพระสวามีอยู่แห่งใดก็ต้องอยู่ปรนนิบัติรับใช้ณที่นั้นอันเจ้ารามไม่สมกันกับสีดาถูกขับไล่จากพาราน่าอับอายนี่แน่โฉมฉายฟังอาจตามาว่าทศกัณฐ์เจ้าลงกานั้นสิเจ้าจึงจะคู่ควรกับยุคพะเยาเป็นยิ่งนักไปเป็นมเหสีของทศพักจะดีกว่าเราจะช่วยนำกัญญาไปฝากตัวเอ๊ะพระคุณเจ้ายายคิดชั่วเช่นนั้นเล่าอันพระรามผู้เป็นเจ้าสามีข้าเกียรติกระเดืองเรืองศักดาทั่วทาตรีจะพาข้าไปหาอสุรีช่างชั่วช้าพระคุณเจ้าก็ถือพรจริยารักษาศีลไม่ควรที่จะมาประมาทหมิ่นองค์พระอวตารอย่าให้เสียแรงข้าถวายนมัสการเลยพระคุณเจ้าใจอุกอาจบริพาทเราเจ้าสีดาพูดดีๆกัญญาไม่เชื่อฟังก็ต้องขอใช้กำลังพาเจ้าไปที่สุดทศกัณฐ์ก็ได้เผยท่าแท้นะครับว่าตัวเองตั้งใจที่จะพานางสีดากลับไปยังกรุงลงกายได้เพราะหลงไหลในความงามของนางครับ พ
ที่สุดรัชกาลก็ได้ทำตามอุบาทได้สำเร็จนะครับเสียงปรบมือสดายุนะครับ อันนี้เป็นนกนะครับเป็นนกเมเจ้าปักษามากั้นกลางขวางหน้าเราไว้ใหญ่จงหลีกทางให้เราไปเสียแต่โดยดีเพราะคือทศกัณฐ์จอมอสุรีเจ้าโลกาเรืองฤทธิ์มีศักดาปราบได้ทั้งไตรจักรชิชักทศพักอย่าคุยโตอวดโอหังนั่นเจ้าจะพามเหสีพระทรงสังไปข้างไหนจงทรงคืนเสียแต่โดยไวในบัดนี้ถ้าหาไม่เราจะจิกตีเจ้าตัวร้ายให้วายปราณเมที่หกอันตรพานสันดานชั่วใช่โครงการอะไรของตัวมาอวดกล้าอันตัวเราเล่าเพวาก็เกรงฤทธิ์แม้รักชีวิตจงหลีกทางไปเสียแต่โดยดีดูพศสีอหังกาเราคือพญาราชปักษานามสดายุดุมหันต์แม้แต่พระอิศวรผู้ทรงทันและองค์พระนารายณ์ราชก็ไม่มีฤทธิ์คิดพิฆาตตัวเราได้เว้นแต่แหวนที่สวมใส่นิ้วพระหัตถ์พระมิงแม่สีดาเพียงเท่านั้นจึงจะสังหารพรานชีวันตัวเราได้ใช่คุยโตเพราะรู้เท่าว่าเจ้านั่นมันโง่จึงบอกให้แม้นรู้แล้วจงพานางสีดากลับคืนไปเสียแต่โดยดีข้าเตือนเจ้าด้วยมีจิตคิดปราณีหวังเอาบุญอย่าหัวรั้นทำหันหุนให้ป่วยการเมื่อนั้นทศพักปรีเปรมกระเด็นตาลถอดแหวนจากนิ้วขององค์คลานคว้างประหารปักษาหักลา
สดายุนะครับเขาเรียกว่านกปากกรอกเผลอพูดไปว่าตนเองเนี่ยได้พรจากพระอิศวรมานะครับว่าอะไรในโลกนี้ก็ฆ่าเขาไม่ได้เว้นแต่แหวนนางสีดาเท่านั้นนะครับก็ทศกัณฐ์รู้ก็เลยดีใจนะครับคว้าแหวนมาเพี้ยงใส่นกสดายุแล้วก็เสียชีวิตไปพญาวานอนชื่อว่าชัยพวานนะครับชัยพวานเป็นผู้นำธงและก็นำทัพฝ่ายพญาวานอนนะครับ18 มงกุฎหรือว่าพญาวานอน18 ตัวนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเทวดามาเกิดนะครับเพื่อมาช่วยพระรามสู้รบกับฝ่ายอสูรนะครับพญาวานอน18 มงกุฎครับตัวนี้นะครับเป็นการจัดทัพของพญาวานอน18 มงกุฎนะครับซึ่งแสดงความสามารถในการตีลังกาโลดโผนต่างๆนะครับเราเรียกว่าระบังพิณไทยนะครับ
กับกิริยาของพวกลิงครับถ้าคนที่จะมาได้ต้องมาเล่นหมัดเล่นเห็ดนะครับแต่สำคัญที่สุดคือการเกานั่นเกานี่มันอยู่สุดนะครับตัวแรกนะครับกายสีออกแดงพระอาทิตย์ตัวนี้เป็นลูกของพระอาทิตย์ครับชื่อพญาสุครีพญาสุครีที่ออกมาตัวแรกนี้ก็คือเป็นทัพหลังซึ่งคอยกำกับดูแลทัพหน้าอีกนะครับเสียงปรบมือให้กับทางผู้บานเลยครับพระเอกของเราออกมาแล้วครับมาพร้อมกับพญาองคตนะครับกายสีหนุมานกายสีขาวองคตกายสีเขียวครับตามมาด้วยการสีชมพูก็คือชมพูพานและก็กายสีส้มก็คือพญาวานอนชื่อว่าลิลนนท์นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับถ้าเปรียบเหมือนทหารปัจจุบันก็คือการเดินตรวจค้นสวนสนามนั่นเองครับเขาเดินตรวจไปเขาก็ถามว่าโยธาพร้อมไหมเมื่อรู้ว่าโยธาพร้อมเรียบร้อยก็มีแสดงความยินดีครับก็คือการยิ้มกับ
วจดูความพร้อมของพญาสุครีพนะครับเขาจะถามว่าเจ้า4 ตัวกับเขารับอาสาพระรามมาเนี่ยเจ้าพร้อมไหมแข็งแรงดีไหมครับขอเสียงปรบมือให้กับพระรามสุดหล่อของเราหน่อยครับท้ายสุดก็จะเป็นการตรวจผลของพระรามซึ่งถือว่าเป็นกษัตริย์ของกรุงอโยธยานะครับ
ยังบัลลับครับยืนรออยู่ ขอบคุณที่มาแซวกันเลยยังบัลลับเนี่ยดูกันไปเนาะครับในชีวิตของหลวงปู่บากันที่เขาแกได้ส่งกันเนาะอันนี้เป็นปกติจะไม่ได้หันกันง่ายๆนะครับโพสต์ที่แสดงก่อนเผาไว้นะเป็นการส่งดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านพระครูสันติธาดาขึ้นสู่สวรรค์จัดฟ้าเนาะโดยมีนกฮัสเดลิงตามคติของบ้านเฮาส่งนำดวงวิญญาณของพระครูสันติธาดาขึ้นสู่สวรรค์ต่อไป
เผ่าจะอีกนะครับของพระเจ้าพระสุวรรณเอาโดยเฉพาะวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดเชียงใหม่นี้การจะนำมาแสดงข้างนอกนี้มีค่าใช้จ่ายสูงหลายหมื่นเลยนะครับผมเจอพอคนดูคนกอยนะครับส่วนนางบนต่อแสดงไปแต่ว่าพอคนกอยพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาตั้งดอยสเก็ตในอำเภอใกล้เคียงสันนแปงก็นักขนาดเลยครับนี่ก็ตั้งในเต็นท์แหมในเต็นท์ก่อนนักมานั่งตั้งนอกได้ก็นักขนาดเลยพอกันนักขนาดเลยครับนี่เต่าในผมอ่านนี่นะก็เป็น500 กว่าคนพวกนั้นเป็นปันอะไรนะนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้ำกาโมจะจุ่มกันพี่น้องโดนสเก็ตเอาหน้ามาเองเนาะพอยักษ์เป็นสู้รบกันในกระบอกนี้เนาะระหว่างกองทัพยักษ์กับกองทัพลิงของพลาสู้กันเพื่อจะแย่งนางสีดาเมื่อคืนเป็นเขาว่าศึกเอกนางเนาะอยู่แต่นี่ใครหัวกันชอบใจขนาดครับมันไหนล่อนี่จะได้หันต้องขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้นำโบสถ์ดีๆมือจะบุญจะจุงพี่น้องศรัทธาพี่น้องชาวบ้านได้พอได้กอยกันขอบคุณนะครับ ข
ยักษ์ผมจำไม่ได้ว่าชื่อยักษ์ตนยังพลามพลัก
แล้วเฮ้ยอยากกล้าละพอคนภาคนี่ม่วนนะว่า อาจารย์ยังม่วนเนาะเดี๋ยวนะครับคือพอคนภาคนะครับนี่ทีมงานภาคอาจารย์ยังม่วนนะดอกอันนี้ทีมงานร้อนเล่าดังเพลิงจบแต่ชั้นไหนใหญ่อันนี้ผมเก็บบรรยากาศสดๆของการแสดงโขนเบื้องหลังการแสดงภาคม่วนๆการแสดงม่วนๆนั่นคืออันนี้ภาคอ๋อครูมัสค่ะอีกขอบคุณนะครับผมโคผ้าดีกว่าขอบคุณนักๆเลยนะครับโอ้ได้เวลาพระราชทานเพลิงศพของครูบาครูภาพอีกขอบคุณนะครับครูมาดโตยขอบคุณครับคุณนกคงกัดโตไปพอการแสดงต่อเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเมือดแห่งนี้ท่านได้สร้างคุณงามความดีไว้มากมายจนกระทั่งได้เป็นพระครูสันติธาดาดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลฉะนั้นเจ้าตกเราพร้อมปวงชนและคณะสงฆ์จงมารวมใจร่วมทั้ง สวัสดีครับคุณวสินทร์พิทักษ์ครับวัดนีเวนาจรของพันพระครูสู่สวงสวรรค์วิมานฟ้าตามที่ท่านพระครูท่านปรารถนาพระนิพพานทั้งเมื่อเสร็จการพระราชทานเพลิงศพเจ้าตกเราห้อยยกจะลงตรงออกนรกกันต่อไปใหม่เราคิดเห็นเป็นอย่างนี้หรือท่านจะคิดเห็นเป็นประการใดจงว่ามาสมเด็จพระรามราชาจึงมีมัทุรสพจนาว่านี่แน่ทศเสียนราชาจอมปูพันซึ่งท่านจะล่าทัพกลับเขตขันกันเสียก่อนมาพอการภาคของบรรดาครูบาอาจารย์แต่วันนี้เราทั้งสองจงหยุดยั้งเพื่อชิงชัยในการยุทธนาตามที่ท่านว่าก็ตามใจขอบารมีครูบาอินเพชรช่วยให้การจัดงานจงสำเร็จสมประสงค์บุญกุศลก็จะหนุนส่งมวลรัฐาให้ผาสุกนิราชภัยไร้ทุกข์ตลอดกาลนี่แน่ทศกัณฐ์
ภพเราทั้งสองค่อยยกจตุรงค์ตรงออกมารบกันต่อไปอีกท่านอย่าเจรจาเพื่อลบหลีกหน้าหนีเลยนะท่านเช่นนั้นที่นาพระรามอันตัวเราก็ชายชาญสงครามชาติเชื้อหน่อเนื้อกษัตริย์อันการรักษาศีลครองสัตว์เราย่อมรู้อยู่แก่ใจสนทนาพางสร้างคนละไกลให้ขึ้นกลับไปนาตติ้งเชียงใหม่ในทันทีต้องขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะครับที่ได้จัดโขนมาแสดงก่อนพิธีเผาของสรีระสังขารของท่านพระครูสันติธันดากันเนาะวันนี้เป็นโอกาสดีๆที่ได้มาพอกันไว้กันขอบคุณทีมงานวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดเชียงใหม่โดยทุกคนเลยนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลามาขอบคุณนะครับม่วนงานสเล่านะครับอันนี้ผมขออยู่เบื้องหลังของวิทยาลัยนาฏศิลป์พอแสดงตัวนะครับอันนี้เป็นฟ้อนไปตัวแสดงไปตัวขอบคุณอาจารย์ทุกคนคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะครับที่ได้จัดโขนแสดงมาฮือลำฮือบอฮือกอยกันนะครับเปิ้งขนาดยากนี่บ่ได้อยู่อ่ะเนาะลาละขอตัวลากันละไล่จนเข่าเลยครับต่อไปจะเป็นฟินาเล่แสดงตอนจบของวิทยาลัยนาฏศิลป์การแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่อำนวยการแสดงโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.น
ขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะครับสุดยอดเลยครับผมขอบคุณอาจารย์แล้วก็ละออนนักศิลป์นักศึกษาทุกคนเลยนะครับเยี่ยมขอบคุณวิไลนาฏศิลป์นะครับเอาละครับขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับในวันนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติในการพระราชทานเพลิงศพนะครับพระครูสันติธาดาหรือครูบาเพชรนะครับเพื่อร่วมใจกันน้อมส่งดวงวิญญาณของท่านไปสู่ยังสวรรค์ชั้นฟ้าตามที่พวกวิญญาณฤทธิ์ได้ตั้งใจไว้นะครับผมจะไปอยู่ข้างหน้ากันนะครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับยกนิ้วให้เลยครับมานายเนอะครับน้องๆทุกคนเลยนะครับท่านผู้บริการวิทยาลัยศิลป์เชียงใหม่นะครับท่านจิตตินัทวงศ์ชวลิตและกราบนิมนต์ท่านครูประภัสชินวงศ์ร่วมถ่ายรูปกับนักแสดงครับผมประกาศเรียนเชิญอาจารย์ปรีชางามระเบียบด้วยนะครับซึ่งได้รับเกียรติอย่างมากครับท่านอายุ79ปีนะครับแต่ยังภาคโขนได้อยู่นะครับครับนักแสดงนักดนตรีครับร่วมถ่ายรูปครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ดวงวิญญาณของพระครูนะครับวันนี้ต้องขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นักๆเลยเนอะตีได้ทรงการแสดงโขนนี่มันให้พอให้ก้อยกันนับว่าเป็นตีดีครับได้หันการแสดงโขนศิลปะชั้นสูงของบ้านเฮาเนาะแล้วก็ก่อนที่จะทำพิธีเผาสรีระสังขารหลังจากที่บรรทึกภาพเรียบร้อยเขาจะได้เก็บหญ้าเทียมแล้วก็อาจารย์เกษมจะได้เก็บไฟแล้วเราจะได้สุมาครูบาเจ้าแล้วก็จะลวดป่งนะครับเนอะมันเมื่อไหนมันเมื่อไหนเขาจะได้หันโขนอย่างอี้เตือนหนึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมืองดอยสะเก็ดแล้วก็เป็นครั้งยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ถ้าเราไปชมต้องไปชมในโรงละครวิทยาลัยนาฏศิลป์หรือโรงละครใหญ่ๆวันนี้ได้มาชมถึงดอยสะเก็ดและเป็นชุดใหญ่เรียกว่าทศกัณฐ์ลักนางสีดาพระรามตามกวางยกรบวันนี้ใช้ตัวละครนักแสดงค่อนข้างมากดังนั้น100 กว่าชีวิตวันนี้อาจารย์ปรีชางามระเบียบท่านเป็นครูใหญ่อีกท่านหนึ่งที่สำคัญดังนั้นเราจึงได้รับชมที่วัดประเมือกวันนี้ถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์งานครูบาเจ้าอินเพชรจันทสโรวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ได้นำโขนเรื่องรามเกียรติตอนทศกัณฐ์ลักนางสีดายกรบ
พระรามตามกวางมาแสดงในการส่งสการหน้าไฟนับว่าเป็นประวัติศาสตร์บ้านเมืองโดยสเก็ตปรากฏให้เห็นนะครับเนี่ยครบพร้อมหรือยังจากนั้นท่านพระครูประภัสชินวงศ์จะได้มอบเหรียญที่ระลึกให้แก่ท่านผู้อำนวยการและก็คณะคณาจารย์นักศึกษาเพื่อจะได้เป็นมงคลที่ระลึกต่อคณะจัดงานต่อไปนิมนต์ท่านพระครูครับเชิญท่านผู้อำนวยการเลยครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เป็นที่เรียบร้อยทุกประการขอบคุณคณาจารย์ท่านผู้อำนวยการคณาจารย์นักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมได้ให้เกียรติต่อวัดประเมืองได้มาแสดงในการนี้วันนี้ทีมงานประสาทเจ้าศาลาวิทยวัฒน์ศาลาบอกไฟเจ้าศาลาวิทยวัฒน์ศาลาบอกไฟศาลาแซกก็เดี๋ยวจะสู่พิธีการในการนำเผาที่ดอกบ้านเฮาเพราะว่าเผานะครับวันนี้ครับด่านสีวังนึกว่ามาอะไรนะอาจารย์เกษมเขาทีมงานที่มาฮอทีมงานอาจารย์เกษมตอนนี้สัปดาห์ไปอยู่ตั้งหลังนู่นแล้วก็นั่งลงแบบบางคนที่ไปอยู่ในเต็นท์นั่งมาเดินก็ได้แต่ถอยไปหน่อยได้เลยนะครับนั่งกับพื้นเหมือนเดิมแต่ถอยไปนิดหน่อยขอแรงผู้ชายทีมงานท่านอาจารย์พระประหลัดเลขาเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเดี๋ยวเราจะได้ม้วนยาเทียมแล้วก็ทีมงานอาจารย์เกษตรจะได้เก็บไฟเจ้าน้อยเชียงใหม่JN Music JN ทีมงานเจ้าน้อยจะได้เก็บไฟคณะสงฆ์สามเณรจะม้วนยาเทียมเก็บสาธุชนนั่งลงเลยเดี๋ยวก็จะสู่มาครูบาเจ้าที่สุดหมวกถอดหมวกที่ยืนอยู่นั่งลงเนอจะเตรียมสถานที่บัดนี้พญานกหัสดีลิงตะกี้เปิดแสดงระบำไกล่าป่าหิมพานต์วิเศษอีกนักวันนี้นิกรน่าจะดีนะนิกรไฟบุตรวันนี้คุณนิกรกับมหอมจะจนขอบคุณเนอบุญกินบุญตาลคุณนิกรอาจารย์เกษตรกระตือนกหัสดีลิงตัวกล้าอันว่าโป่งสรีละสังขารเจ้านายภิกษุสงฆ์ยามปกปรงวายชีวาประเพณีเจ้าพาราล้านนา8 จังหวัดลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนพะเยาแพร่น่านเชียงรายหัวเมืองตากประเพณีเจ้าพาราสร้างปราสาทสูงเรืองรองเหนือนกหัสดีลิงงามสิงคลิ้งแถวเถือกทองประชามากเมืองนองลาดประสาทเผานอกนครอันวัตะกี้เป็นแสดงระบำไกล่าอันว่าเป็นหนทางเชิงเขาพระสุเมนนกนี้มีเพศเพียงดังช้างมีกำลังแต่ช้างได้5 เชือกดูมีรูปหัวเป็นช้างดูมีรูปหางเป็นหงส์ดูขนก็เลื่อมลายเบญจรงค์หันซ้ายหันขวากระพริบตาพับใบหูกวัดเก่งงวงอาจอ้างฤทธีนกตัวนี้มีถิ่นกำเนิดเกิดในหิมพานต์หิมพานต์นั้นเป็นแดนมหัศจรรย์แดนนั้นนกยังมีหัวเป็นช้างอันว่าบัดนี้เราจะได้เลิกซากทรงสการเจ้าหน้าที่เก็บราชวัตรสีขาวไปเนื้อมารักษาวัดหิมก็เดี๋ยวมันจะไหม้ไฟจะได้ใจของวัดอยู่ตั้งเก้าอี้เรียบร้อยก็เดี๋ยวจะได้สู่มาโบราณล้านนาบัดเทวดาตนมีภาษาทงามที่สุดคือพญาอินตาเจ้าฟ้าที่ราชอยู่ในสวรรค์จันตวติงสาดังนั้นวันนี้ปราสาททรงธรรมาสโสภาวิจิตราล้ำยิ่งต่างบนหลังพญานกตัวหลวงดังนั้นวันนี้กระเดียวนิมนต์คณะสงฆ์ไปนั่งเทียบประกอบด้วยหลวงพ่อพระครูมงคลศรีนวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดฝ่ายมหานิกายท่านพระครูสุนทรอัฏฐสิทธิ์
เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดฝ่ายธรรมยุติกนิกายทั้งสองรูปนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดครูบาเจ้าขมูลวัดประฝางนิมนต์ท่านพระครูประพัฒน์ชินวงศ์เจ้าคณะตำบลสำนักราชเจ้าอาวาสวัดประเมืองสื่อเจ้าคณะตำบลแกนครูบาเจ้าอินเพชรแล้วมากันหลายคนเนาะคณะสงฆ์ในตำบลสำนักราชมีท่านพระครูโสธรได้ครับมาพิรัตน์กับเป็นศิษย์กนิมนต์อีกรูปหนึ่งข้างหน้าจะได้สู่มาครูบาเจ้าคณะสงฆ์อันเป็นคณะศิษยานุศิษย์ในครูบาเจ้าอินเพชรร่วมกระทำสังฆกรรมในโรงอุโบสถในตำบลเรามาแต่เก่าก่อนนิมนต์ด้านหน้าเจอท่านนายกสิบเอกวิสูตรสุวรรณโกศลไปตั้งหน้าพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงสายชนไปตั้งหน้าพี่น้องของหลวงพ่อพระวินันตัดเขาไปตั้งหน้าคุณเลิศนามสกุลวงคำแดงไปนั่งตั้งหน้าศรัทธาที่เคยส่งมือเข้าจังหันเป็นนั่งต่อตุ้เจ้าสังฆะปุเลยผู้วินันตัดเขานั่งแตกเนี่ยเขานั่งเก้าอี้นะครับเขาเข้าพระแก่เขาไปนั่งที่รับรองที่เรียบร้อยเราจะได้สู่มาคณะสงฆ์ที่ได้กระทำสังฆกรรมร่วมอุโบสถเดียวกันเป็นครูบาเจ้ามาแต่โบราณเมื่อ18 ปีที่แล้วนิมนต์นะครับพระสงฆ์สามเณรตำบลเฮาอำเภอดอยสะเก็ดที่มีความเคารพในครูบาเจ้าก็นิมนต์กันหน้าคนนะครับเป็นเมื่อกี้นาทีเนี่ยนกฮัสดีหลังนี่หลังงามหลังนี่ก็จะนำดวงวิญญาณของพระครูสันติธันดาขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเป็นลำดับต่อไปขอบคุณที่เข้ามาบอกทุกคนขนมผมกระเดียวก็จะทายทอดสดถึงปอก้อยกันนี่นะครับชัยภูมินิมนต์เก้าอี้นะครับเจ้าคณะตำบลสันปุเลยเขต2แปลงก็คือโปรยนามต่างเขานั่งนี่ได้หน่อยของคนนั้นนั่งนี่เพื่อสเก็ตคณะสงฆ์ที่ไปนั่งไว้ไปนั่งข้างหน้าเลยนะครับนี่จะขอพิธีขอคารมานั่งเก้าอี้รับรองโปรยเขาครบทุกคนละสาธุชนประนมมือขึ้นขันเข้าตอกดอกไม้ผู้เทียนดอกไม้น้ำข้าวนิ่มส้มปล่อยขอแสดงคารวะต่อสรีระสังขารธรรมตั้งพระครูสันติธาดาครูบาเจ้าอินเพชรจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดประเมืองอดีตเจ้าคณะตำบลสำนักราชหากคณะสงฆ์และศรัทธาได้ประมาณล่วงเกินสรีระสังขารธรรมตลอด18 ปีหากสลาบกไฟภาษาได้ขึ้นข้ามย่ำเตียวไก่ไปมาหากเมื่อหลวงพ่อยังดำรงท่าขันอยู่ได้ปากล้ำกำเหลือล่วงเกินด้วยกายวาจาใจมีด้วยประการฉันใดก็ขอดวงวิญญาณได้อนุญาตขาดผงแถมประการหนึ่งขอดวงวิญญาณตั้งครูบาเจ้าได้อนุญาตขาดผงอย่าได้ห่วงวัดอย่าได้ห่วงกุฏิวิหารศาลาเพื่อได้ปลูกต้นไม้ต้นตอกประดาส้มสุกลูกไม้ขอปลูกไว้คือคนไปหลังมีพระครูประพัฒน์ชินวงศ์ได้สืบวัดแตนวาให้รุ่งเรืองเหมือนที่ครูบายังอยู่ไปหน้าบัดนี้เรานิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดหลวงเวียงลำพูนได้กล่าวสู่มาณบัดนี้ครับ จังบทเตียงมันสาจังกายกราบเกิดพินพังเอียงความ
นติธาดาตนบุญกว้างยังบ่อยู่ข้างนาวเจนเตวดาเตชาโปรดได้ส่องแลงหันนำดวงวิญญาณอินเพชรครูบาเจ้าไต่เอาสู่สวรรค์วิมานบนเป็นเตวปูตนเอกอังเสพสร้างเสวยผลหมดห่วงกังวลสันติตาดาครูบาเจ้าสานุสิทธิศรัทธานุ่มเฮาจะเตือนตานจมทุกโศกไม่ได้มาลายทายทองเสวยสุขทาวเมืองอมรเอกฟ้าสาธุจนาตุข้าขอขมาแม่นได้ประมาทด้วยกายและวาจามโนมนาที่พูดแบบเบาขอดวงวิญญาณอินเพชรครูบาท่านเจ้าโอดโตโอดโปรดคุณนาขอนิมนต์เครื่องทางอีขึ้นสู่ตาสางามตาที่ลูกศิษย์และศรัทธาปากันแต่งสร้างต่างเป็นยามเล่มกว้างสู่เนรปานแม่นปารมีไปแก่นกล้าได้วายหน้ามาเกิดในโลกสงสาร
ติสันธานแห่งห้องมาเป็นเจ้าปีนายน้องทรงเสพปามีธรรมขอครูบาเจ้าได้โปรดโยดจารมูรศรัทธาจะปฏิบัติตามกรรมครูบาท่านเจ้าสาธุสิทธิศรัทธาเราจะอยู่กันศาสนาบทหาไรวิหารกุฏิอินโนสาโมสัทธาจะช่วยกันเตือนตุงวัดป่าเมื่อทวงคุ้มเป็นอารามโมสัทธาบ่พักมาแก้วเจ้าโนตั้งสาช่วยกันปฏิบัติอารามบ่มองมนเศร้าจะช่วยกันดูแลองค์เน้นเห็นเจ้าเหมือนครูบายังอยู่เนิ่นนานขอหลวงปู่ครูบาสันติธาดาอย่าได้ห่วงหาจุงปองวางจิตใจดังอันศรัทธาวัดป่าเมือดนั้นจักสมานสามัคคีขอตั้งครูบาเจ้าจุงโมทนา ยินดีนะครับแชร์ได้เลยครับ เพื่ออยู่สุขสบายนี้พ้นเวทีเอาไม่ขอท่านได้นั่งแต่ใกล้อริยเมตไตรองค์คำเพื่อได้เสวยสุขตามปารมีธรรมที่ท่านได้สร้างเพื่อได้ปราบวางจากกรรมภายเวรเพื่อได้อยู่สุขโนสาธีตามบุญที่ได้ปั้มเป็นปีมาหลายสิบปีดังอันเพื่อได้เสวยสุขนั้นคือพระนิพพานเถิด
วันตาเมพันเตสัพพังอาปาระหังคัมมาทัมเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันเตสัพพังอาปะทังคัมมาทัมเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันเตนิมนต์ขับเลยคณะสงฆ์เอาพานดอกไม้ไปถวายท่านครูบาเจ้าอินเพชรจันทสโรลูกบ้านปูวิต่างๆไปไหวก่อนปูวิไปไหวเลยกลับปูวิก่อนกลับปูวิหนังอันนี้เป็นน้องทุลุงวิหนังเธอก่อนเดียวไปวิหนังอยู่ด้านหลังนี่ก่อนผ่อนขันลงจากที่นั้นนักปิกมานั่งที่รับรองวันนี้ในสุมาคารวะบังเอิญได้เป็นบาปเป็นกรรมขอครูบาเจ้าอินเพชรอนุญาตโตโหกุณาเพื่อได้กลายเป็นอโหสิกรรมบังเอิญได้เป็นบาปเป็นกรรมแก่คณะสงฆ์ศรัทธาลาพระวิหารเขาโดยวงใจยะขกูลวงคำแดงของตุลุงมันเกิดบ้านหม้อสักกะแปงจะนำนิมนต์คณะสงฆ์กลับนั่งที่เก้าอี้ตั้งหน้าก่อนนะครับเนี่ยความขัดลงสับปังก่อนครับลูกมานั่งเก้าอี้นั่งก่อนนะครับสับปังก่อนสับปังนิมนต์นั่งเก้าอี้ตั้งหน้าก่อนนะครับเนี่ยความแล้วลาวัดลาวาลาวัดประเมืองลาสัทธาน้อยใหญ่ดีใจลาพี่ลาน้องวงตระกูลวงคำแดงลูกหลานทุกคนสันกำแพงบ้านหม้อสัมปังพร้อมกันเนอสัพพังอาปาระทังคัมมาทัมเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตาสงฆ์ปิดเข้าในประลัมพิธีก่อนที่จะปงสลาเช็คบอกไฟแห่งกำหนึ่งขออธิบายชี้แจงเจ้าหน้าที่รถบรรเทาสาธารณภัยทุกคันเนอร์รถดับเพลิงทุกเทศบาลเราจะใช้สายฉีดที่ลากออกมาจากรถจากบัดใจตัวฉีดติดกับรถประสิทธิภาพมันน้อยการฉีดน้ำคือฟังเสียงพิธีกรตัดนีเนอร์เสียงเดียวจะขอนำเรียนรถดับเพลิงทุกคันว่าการจะฉีดหรือบัฉีดนั้นให้รอฟังเสียงเราจะพยายามใช้น้ำให้น้อยที่สุดจะไม่ตั้งแต่ตังบนลงมาหาตังลุ่มพอด้วยวันนี้แล้วลมแบบพอแหงน่าจะบ่มีปัญหารถดับเพลิงลากสายมาเตรียมไว้ถ้าว่าฉีดตัดใดให้รอฟังเสียงเนอตัดคอตัดหัวตัดหางถ้าไม่สั่งให้ฉีดห้ามฉีดเด็ดขาดประการที่สองถ้ามักไฟมันตื่นสะเก็ดไฟออกจากประสาทแล้วไปตั้งเต็นท์ขาวเต็นท์น้ำเงินไปตั้งใบซักแห้งถ้ามันลามมันจะลำบากถ้าว่ามัดไฟหรือสะเก็ดไฟแสดงออก
ถ้าว่าฉีดน้ำตั้งขึ้นเป็นม่านกันหมัดไฟแปลว่าฉีดน้ำตั้งตรงขึ้นห้ามฉีดเข้าในตัวประสาทมัดไฟจะตื่นดังนั้นสลาเช็คบอกไฟให้ดีลดดับเพลิงให้ฟังเสียงนี้เพื่อจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันและการคุมเพลิงจะได้มีประสิทธิภาพศรัทธาเฮาทั้งหลายวันนี้วันติดละอ่อนลูกหลานมีหลายตะกี้ล่นเข้าล่นออกละอ่อนบัดตำคน100 คนกำแขนไว้มันในลูกไผ่หลานมันตื่นเต้นบอกไฟปุ้งเข้าไปหอลวดตึงตุลุงเพชรตัวหนึ่งกำแขนไว้ดีๆด้วยความปรารถนาดีวันนี้บอกไฟทั้งหลายสลาบอกไฟว่ามาหอมนักกระเดียวไปจะจุดบอกไฟออกนี่ไปซับบึ้งไปโต๊ะถนนนอกประสักหลวงคุณปุ้งจากประสักหลวงไปแยกบ่อสร้างซับบึ้งอ้อมไปบ้านหม้อบ้านเกิดปุ๊กก่อนนะไปเอวปิกบ้านเกิดก่อนอ้อมปิกลูกจากบ้านหม้อมาเข้าประเมือกตี2 ปลายซะนะปัญหากายมันละกายปัญหาปิกเข้าประเมือกตี2 ปลายดังนั้นก็เดียวรอฟังสัญญาณเนอร์เจ้าหน้าที่รถบรรเทาสาธารณภัยสตาร์ทเครื่องไว้ดีๆเตรียมความพร้อมรอสัญญาณตอนนี้สลากำลังเช็คอยู่นกหัดสดีลิงคะสกุโนต่างลูกศิษย์พระพุทโธตนศักษาบินขึ้นสู่ฟ้านภากาศดังเมฆดังฟ้าไปสู่ยอดเขาพระสุเมนผ่านเชิงเขาผ่านมหานาทีสีทันดรกายยังป่าหิมปานป่านี้พิเศษนักอันวันนกยังมีหัวเป็นจ้างบินบนหงอากาศบัดนี้ตั้งเสาไม้สร้างไว้4 ต้นดังจตุปริสุทธศิลป์แห่งพระมหาเถระเกินผ้าพิดานไว้ตำบลมือไฟล่วงขึ้นเมืองอินพรหมยมราชเดือดร้อนแก่เทวดาทั้งหลายปืนภาษาปูผ้ากระดานไว้แถมผืนหนึ่งมือไฟล่วงลงไปเมืองคุดเมืองหน้าบาดาลต่ำใต้จำโดนแก่พระพุทธปรินิพพานพระมหาอนันตเถรเจ้าได้เข่งผ้าพิดานที่ไว้ไม้ลังกู้เมืองกุสินาราแคว้นมลกษัตริย์ปูลาบบนโขดหินพระพุทธเจ้าประทับนอนสายญาลวดเข้าสู่ปรินิพพานไปเป็นธรรมเนียมทรงสการพระมหาเถระมาจนถึงการปัจจุบันรถดับเพลิงเตรียมพร้อมเนอลากสายยางเตรียมพร้อมสลาบอกไฟเช็คพร้อมหรือยังเช็คพร้อมละเจงดังนั้นยังเหลือรถดับเพลิงกำลังขี่มาก็เดี๋ยวขอเวลา3 นาทีก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วบอกใจสายฉีดนะครับเนอศรัทธาออกห่างวันนี้บ่ท้าห่วงเราเอาสรีระตุลุงไว้18 ปีวันนี้เอาดกหรือพบในประวัติศาสตร์ส่งสการมาแม่ประธานบันทึกวันหนึ่งของเฮานี่เฮาเอา10 โมงเมื่อคืนเป็นอย่างตุลุงครูบาเจ้าว่าโขนกบม่วนการแสดงก็ยิ่งใหญ่วันนี้เราจะต้องส่งสการใกล้บ้านใกล้เมืองเขานี่มหาชนคนดอยสะเก็ดมานี่2 ปันป่ายคนวันนี้คนหลายลากสายมาให้พร้อมก่อนตอนนี้ยังไม่พร้อมรอสัญญาณสักนิดรถกำลังมาวันนี้ครูบาอาจารย์เตรียมความพร้อมเทศบาลแม่คือเทศบาลสันปุเลยเทศบาลอย่างสำรานราชตลาดใหญ่ประจำการพื้นที่ทีมงานสลาทุกทีมงานเตรียมความพร้อมสภาเตรียมพร้อมน้อมเข้าสู่พิธีการอันว่าทรงสการเป็นว่าสมัยก่อนล้านนาไทยศพคนใหญ่มีหน้าตาใจไฟที่นำมาจุดจรวดเล็งให้ไวเป้าหมายคือปราสาทมีหม้อมาดทานดินไฟจรวดปุ้งรี่เข้าใส่ติดเฝ้าไหม้ไฟลุกทันปัจจุบันไตล้านนายังรักษารีดเก่าก่อนปราสาทงามบวรแห่จักศพยังคงมีปราสาทนั้นคือเมนทำเช่นเมนเคลื่อนที่
งามล้ำรวงรุจีใส่ล้อเลื่อนจักลากไปเดี๋ยวนี้ทุกแห่งหนประชาชนผู้ดีไพร่จักศพปาคันในสู่ปัจจาที่นอกเวียงทุกศพใส่ประสาทงามวิลาศบ่เอ็นเอียงบ่มีใครขึ้นเสียง เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณนักขอบคุณหลายๆเนอะดังนั้นทรงสการครูบาพระมหาเถระเปิ้นสร้างปราสาทรูปพญานกหัสดีลิงแม้นว่าจะใส่คนบ้านมาได้นะครับเนอะใส่เจ้านายเจ้าฟ้ามหากษัตริย์กับพระมหาเถระเท่านั้นดังนั้นนกนี่มีกำลังตะจ้างได้5 เชือกก่อนดังนั้นวันนี้สภาจะได้มาส่งสกังปุจจาหลัวดีก่ะนอกถ้าหลัวมาเสี่ยงมาปงได้บอกเขาว่าหลัวมีอยู่อะไรช่วยกันพร้อมหรือยังสายยางยังไม่พร้อมผมมันลามนะครับสายยางไม่พร้อมด้วยยังไม่ได้ลากสายยางด้วยด้านละข้างวันนี้สายยางลากให้พร้อมก็เลยทำมันลามไปตั้งเต็นท์นะมันเอาบัตตันนะครับโดยเฉพาะเต็นท์หลังใหญ่เนี่ยกำเดียวครับครูบาอาจารย์มินิสลาก็คุมนี่สายยางพร้อมนะทุกอย่างพร้อมเนอฮะโอ้คืออะไรเปิ้ลเอื้นไผสลาก็หวาวพร้อมเนาะเอาเต้นแล้วนะปลอดภัยนะโอเคครับสภาประนมมือไฟสปอตไลท์ดวงที่ปิดได้ปิดสปอตไลท์เลยนิมนต์พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนท่านพระครูมงคลศิลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดพระครูสุนทรอัฏฐศิษย์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดประฝางเป็นต้นพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสัจแปงวัดปตึงคูบาลาอันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองเมตตาเจ้าหน้าที่ใช้ไฟจากกองเพลิงพระราชทานตอนเช้าได้จุดชนวนเลิกซากทรงสการตามโบราณประเพณีบัดนี้ถึงสมัยกาลเวลาแล้วพระครูสันติพาดาครูบาอินเพชรจะได้ลาวัดประเมือดเลิกซากทรงสการณบัดนี้คุณแห่เนนาคันโดสัญญาคันสังขาราคันโดวิญญาณัพทากาตโมรูปะคันโดยังกินจิรูปังอาติตานังสาธุสาธุมังวานังวาปะนิตังวายังตุเรวาสันวาตะเทกัจฉังอภิสัญโยหิตัวอภิสังตัวอะยังติโรปะคันโดเหตุปัจจโยอารัมมนะโยอภิปัตติปัจจโยอนันตระสัมมานันตระปัจจโยสัมมาจาตายะมัญญาปัจจโยนิสัยปัจจโยรูปนิสัยปัจจโยปุเรปัจจโยปัจจายตาปัจจโยอาเสวนาสัมมาปัจจโยวิปัสสปัจจโยอาหาราปัจจโยอินทรีย์จโยชานะปัจจโยมังคะปัจจโยสัมปโยตาสิปโยตาปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคัตตาอาทิคัตตาปัจจโยศรัทธาว่าอยู่ไว้เนิ่นบอกไฟเดือนบอกไฟดาวภาพดาวอยู่บนฟ้าพญานกหัสดีลิงจะบินดังเมฆดังฟ้าขึ้นสู่ฟ้านภาอากาศ
เป็นสกุลงานนกใหญ่นกพัดตัวหลวงตัวแรกอันองค์อาจเป็นสกุลอาจารย์หลวงงดงามบัดนี้บอกไฟดาวข้างดาวแล้วสถานบอกไฟเน้อหมู่ตั้งหน้านั่งลงเน้อหมู่ตั้งหลังมาอยู่ในเต็นท์ห้ามยืนนะครับนั่งลงเน้อนะครับตอนนี้เราเริ่มแล้วครับจะเริ่มกันได้แล้วต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่คือตัวและก็หลายเทศบาลต้องคืนหลายตัวนะครับนี่ของเทศบาลตำบลแม่คือเป็นการส่งน้อมส่งดวงวิญญาณของท่านพระครูสันติธันดาขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าตามขนบธรรมเนียมของบ้านเฮานะครับอันนี้ก็มีการจุดพลุจุดไฟกันหลากหลายกิจกรรมนะครับเดี๋ยวปราสาทหลังนี้ก็จะได้ถูกเผาไปตามตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นสังขารเนาะโพนเฮาก็เหมือนกันมาอยู่ก้าวฟ้าเหมือนกันนะครับอันนี้ศรัทธาพี่น้องเพิ่งก็ยังอยู่กันตั้งนี้อยู่นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลแม่คือนะครับมาช่วยกันดูแลกันอันนี้มีเทวดาที่จะจุดอยู่นี่อยู่ตนหนึ่งอย่างโฆษกว่าเดินทางไปปุ้นบ่อสร้างต้นเปากว่าจะมาถึงวัดประเมือดได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับอันนี้จุดฝั่งตะวันตกเนาะดูแลครับเอาละครับ
ละอ่อนมันตื่นเต้นมาเที่ยวเขากันกำแขนว่าดีๆเลยมันมืดนะละอ่อนคนเท่าไม่ใช่การละอ่อนแล้วคนเท่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่ะกูเคยหันสะเตือว่ะบัดนี้เทวดาเจ้าตามไฟติดลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าติดขยะพิมานคำเทวดาเจ้าเยาะย่องย่างลงมาเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นฟ้าที่นั่งที่อยู่พิมานคำแห่งตนพอเทวดาเจ้าเสด็จลงมายังวัดประเมือดเอาไฟติดลูกเมืองสวรรค์ลงมาโปร่งท่านพระครูสันติธาดาครูบาเจ้าอินเพชรจันทสโรเทวดาเจ้าค่อยเยาะย่องลงมาเนอเทวดาเยาะย่องลงมาเราฟังสีตัวเนื้อไม่ต่ำจะบอกไฟเพิ่นฟังเตือบัดนี้ขอเทวดาเจ้าเสด็จลงมาจุดไฟตรงเลิกซากทรงสการณกลางนบัดนี้เนอเทวดาตรงครูบาเจ้าเนอสถาสาผู้พร้อมกันเนอสาธุสาธุสาธุเทวดาจุดไฟเนอณบัดนี้นั่งลงโหได้ก็นั่งได้ห้ามโหอย่างเดียวบอกไฟดอกบอกไฟเตียนทรงสการอุบาพระมหาเถระอย่างพื้นบ้านพื้นเมืองเรานครเชียงใหม่ดอยสะเก็ดบุพโหนวันออกเอียงอยู่ที่ซักตะวันออกบัดนี้จารีตที่ธรรมเนียมมาแต่โบราณทรงสการพระมหาเถระนะครับน้อมส่งดวงวิญญาณของท่านพระครูสันติธาดาขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะครับก็เป็นคติธรรมอย่างหนึ่งนะครับคนเอาไปอยู่ไปเหมือนกันหมดเพราะว่าจะเป็นเจ้านายตุ๊เจ้าครูบาละอ่อนผู้สูงอายุประจายไม่ยิงไปเหมือนกันหมดเอาตัวอย่างกันนี้นะสาธุสาธุเพื่อกันนะครับเทวดาจะเมื่อละนึงเทวดาขอบอกไฟรูปดาวนกหักสดิลิงบินขึ้นบนฟ้านภากาศกายหมู่ดวงดาราคือดวงดาวอยู่บนฟ้าปรากฏบอกไฟลูกดาวพร่างพราวอยู่บนฟากฟ้านภาลัยอันว่านกหักบินไปข้ามมหานาทีสีทันดรสู่เมืองสวรรค์บนยอดเขาพระสุเมนอันเป็นแกนกลางแห่งจักรวาลบนยอดนั้นเป็นสวรรค์ชั้นดาววดึงหรือวัดตาววัดติงสาเป็นที่อยู่แห่งพญาอินทราเจ้าฟ้าธิราช
ตุลุงปึ่งงูน้อยเกิดปีมะสิงบัดนี้นกฮัดก็มาร่ำให้อัดสุชนก็มาเนืองนองเกิดยากจะได้ลาจากวัดประเมือดไปเกิดยากจะเอาทิตะดวงวิญญาณสังขารตุลุงลาวัดไปนกฮัดตัวใหญ่มีกำลังเต่าจ้างได้5 เชือกก็ร่ำให้อัดสุชนอันเนืองนองตกหลังครูบาเจ้าอินเพชรลาศรัทธาประเมือดแล้วเน้อลาศรัทธาพี่น้องอันอยู่บ้านหม้อสันกำแพงลาไปก่อนแล้วลาขวงแก้วอารามลากุฏิวิหารศาลาที่ครูบาเคยสร้างลาหอไตหอธรรมที่ครูบาเคยแปลงลาลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือกันมาเสียงดีแล้วนะครับได้นั่งพระอุปชาบวชกุลบุตรมาแต่เก่าก่อนลาวัดแห่งนี้ไปสู่โลกไปหน้าอย่าได้ห่วงข้องอะไรอันใดลาศรัทธาน้อยใหญ่ยิ่งใจอุปถัมภ์ลาปี่ลาน้องตระกูลวงคำแดงลาวัดประเมือดเน้อนกฮัดตัวกล้าบินขึ้นฟ้าไปสู่โลกไปหน้าบัดนี้นกฮัดก็จะบินเอาสรีระสังขารครูบาไปสู่จันฟ้ามหาเนรปานติดพยะพิมานเขตห้องในเตต้องสวรรค์คเทวโลกต่อไปบัดนี้นกฮัดก็ลาแล้วน้ำตาตกหลั่งลงแล้วเน้อวันนี้ลาพระครูประภัสชินวงศ์อันเป็นลูกศิษย์ท่านพระครูตุนาบุงได้ทรงจักการตุลุงบนห้องตุลุงได้ลาท่านพระครูครูบาค่ะก็พอเอาหนึ่งมันไม่ดอกยางกับมันอย่างไรลองพอให้กำถ้ามันสีไม่ต่ำจะบอกไฟกับครูบาคาดพอกำนึ่งถ้าอย่างไรบอกเขาสีเลยสายตะปุดแม่คือตั้งเข้าไปแม่คืออย่างเดียวเนอะแม่คืออย่างเดียวตั้งเข้าไปที่หน้าไฟลูกเขาเลยแม่คือตั้งเข้าไปบัดนี้บอกไฟน้ำตกตาดงามวิลาใสเย็นดังแก้วดูผ่องแผ้วสำราญบัดนี้ดวงวิญญาณถึงป่าหิมพานต์แล้วเนอแม่คืออย่างเดียวเนอเฉพาะแม่คือเท่านั้นฉีดไฟเฉพาะแม่คืออย่างเดียวแม่คือฉีดติดดอกแดงโอเคผ่านแล้วครับพอละบัดนี้หันบอกไฟน้ำตกได้ยินเสียงโคตรจะสารจ้างห้องดวงวิญญาณครูบาเจ้าไปถึงหิมพานต์ปุระเนออันบัดถึงเขตหิมพานต์เป็นแดนมหัศจรรย์แดนนั้นพิเศษนักนกก็มีหัวเป็นรูปช้างตะกี้เปิ้นแสดงระบำไกลาดมีแผ่วคุดมีแผ่วนาควาสุกรีมีวิทยาครมีคนทันมีเหล่านางฟ้าเทวดาต้นไม้ออกหน่วยเป็นคนชื่อมักกะลีผลก็อยู่ในป่าเนี่ยนางกินนาลีกินนาลาไล่ลำแอนฟอนก็อยู่ในป่าเนี่ยด้านนั้นเป็นป่าพิเศษฉีดไปที่ดอกสีแดงด้านข้างปีกของเทศบาลด้านซ้ายนี่สันปุเลยฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปที่ดอกสีแดงจนดับโอเคน้ำปอก่อนขอบคุณครับตะวันตกนี่ปอก่อนครูบาคาดทองกำเนิดที่ขอนกเอากำหน่อยเลี้ยงไว้ฉีดใส่สลาให้ก็ได้สลาเขาไปย้ายดอกสลาฟิล์มขอบคุณนะครับที่เอิญบอกเนอตะกี้เสียงมันหายเนาะเขาจะรักษาเต็นท์ด้วยรักษาฐานประสาทด้วยนะครับเดี๋ยวรอพอก่อนย้ายดอกออก
พญาจ้างพญาโคจสารในป่าหิมพานต์ห้องนกฮัดจะบินกายหิมพานต์เขียนห้องจะว่ายหน้าขึ้นสู่ฟ้าย่อเขาพระสุเมนเป็นที่อยู่แห่งพญาอินตาเอาปราสาทเวชยนต์ไปตั้งไว้บนยอดเขาพระสุเมนเป็นที่อยู่สูงสุดของเทวดาเจ้าได้ยินเสียงจ้างห้องก็ครับปลดไฟจ้างห้องฉีดแจงลูกนี่กำแจงทางซ้ายเนี่ยที่มันไหม้ดอกทางซ้ายโอเคขอบคุณครับปอกรเอากำระยะเนื้อกำระยะฉีดประสาทน้อยฮันกำที่มันลูกในประสาทน้อยฮะที่ลูกในประสาทน้อยฉีดเข้าไปโอเคขอบคุณครับเอากำหน่อยไฟจะขึ้นตั้งบนแล้วไฟขึ้นยอดประสาทคือไม่ดีไม่งามเนอะครูบาก้อยไม่ลงจะใจน้ำคือน้อยที่สุดคือไม่ตามธรรมชาติโบราณบ้านเมืองแต่บนมาแถวลุ่มขอครูบาเจ้าไปดีไปงามคือลูกดีลูกงามเนอะเปลวไฟขึ้นตั้งโต๊ะผ้าเพดานพุ่นหมู่แห่ส่งไฟเปลวไฟตั้งจัดดีเนอะโอ้มันมีลมครูบาไม่ดีไม่งามพอเนอะเต็นท์ขาวบ้านต้องรักษาเต็นท์มันนะครับมันมาตั้งเต็นท์ขาวเฮ้ยขออนุญาตครูบาสังฆะนะครับจะเลี้ยงเต็นท์ขาวเนอะจะซีนขึ้นบนนะครับกวดเต็นท์ขาวนี่ไม่มัดไฟมาแล้วฉีดขึ้นบนน้อยเอามาเลี้ยงบนเต็นท์ขาวนิดหน่อยเลี้ยงหลังคาเต็นท์ขาวเลี้ยงหลังคาเต็นท์ขาวนิดหน่อยหลังคาเต็นท์ขาวนิดหน่อยครูบาอนุญาตนะครับเพราะว่าเต็นท์ขาวมันจะเป็นมัดไฟลงปกรข้าโหยปกรปกรละฉีดปีกนกฉีดปีกนกฉีดปีกนกมาเลยปีกนกโอเคปีกนกตะวันตกครับเลยละครับขอบคุณครับกำน้อยโอเคสุดยอดช่วยกันดูแลเตรียมความพร้อมโต๊ะข้างที่ดังเปลี่ยนการมัดไฟขีดน้ำตั้งขึ้นสันกุเลยตั้งขึ้นเป็นหน้าการมัดไฟห้ามฉีดเข้าในเนอะการมัดตั้งเทสขาวมันลอยมาบนเทสขาวนี่ลักษณะอันตรายกว่าเพชรบนเปหูนะครับข้ามเทสบนเปหูเทสมีแปลงผสมควรการมัดไฟเลยห้ามฉีดเข้าในมัดไฟจะตื่นฉีดมาบนเทสขาวกำบนเทสขาวกำบนเทสขาวกำหัวมันเป็นหูบนเทสขาวเลี้ยงน้ำไว้เลี้ยงน้ำบนเทสอย่างเดียวช่วยกันดับมัดไฟแม่คือดับมัดไฟประเภทครับที่มันออกมาเนี่ยลากสายมาประเภทดับมัดไฟเลยหัวเทสขาวอย่างเดียวเทสน้ำเงินตัวเป็นน้ำพุเทสสลาดอกไฟพุ่นแหละเทสสลาดอกไฟฉีดเข้าไปกันดับมัดเลยมัดตั้งเหนือฉีดตั้งตรงดับมัดไฟตั้งสูงมัดมันตั้งเทสขาวพอดีเนอะเทสขาวนี่แปลงแบบคนมดอันตรายฉีดตรงเลี้ยงเต็นท์ขาวไว้เลี้ยงเต็นท์ขาวอย่างเดียวลงมาตั้งเหนือ
ดับมัดมันเลยดับมัดที่มันออกมาถึงมาได้ดับมัดมันตั้งซื่อๆขึ้นตรงๆนี่มันจะดับมันจะการเป็นม่านไว้จะการม่านได้นะครับตรงนี้มันมาตั้งเท้งขาวเท้งน้ำเงินที่อยู่ตั้งอยู่เนาะพอต้องเปลี่ยนที่ไปนะเขาบอกภาษีก็ไปมัดไฟมันจะตื่นลุกเลยฉีดไว้เท้งขาวเนี่ยมันมาตั้งที่เลยมันตั้งปุ๊บมันไปทางตั้งเท้งเนี่ยแล้วได้ทั้งขาวเลยข่าวเท้งขาวไว้ข่าวเท้งขาวไว้การหมักไฟไว้การหมักไฟไว้ขอสมากับขาตั้งกล้องผมครับเข้ามาผมครับข่าวเข้าในนิดหน่อยเป็นฝอยลดอุณหภูมิลดอุณหภูมิไฟข่าวเข้าในไฟนิดหน่อยข่าวเข้าตั้งในนิดหน่อยตั้งในนิดหน่อยข่าวเข้าไปข่าวเข้าตั้งกลางพอก่อนฉีดดับหมักไฟเหมือนเดิมเลี้ยงเต็นขาวดวนเลี้ยงเต็นขาวดวนตั้งในพอก่อนเอาตั้งนอกอย่างเดียวตั้งในเป็นระยะครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลนักๆเลยนะครับผมขาวไว้อย่างเดียวเลี้ยงเต็นขาวเลยเต็นน้ำเงินพูดเถอะเต็นสีน้ำเงินที่อยู่ในปากโคตัวมันไปเหมือนกันนะเลี้ยงเต็นสีน้ำเงินมาตัวจูบี้แซกเอาไปเต้นเขาหนักว่าเต้นน้ำเงินนั่นแหละหลังเต้นน้ำเงินนั่นแหละเต้นสีน้ำเงินข้างดับมันเนอหัวไผ่หัวมันเนอได้หูดีอยู่นะครับได้หูดีอยู่เนาะโอ้หน่อโอเคหน่อโอ้ปลอดภัยแล้วพอละแล้วเต้นน้ำเงินครับเต้นน้ำเงินครับไปรอขอลองยังเหมือนวัดอยู่เดี๋ยวเดินไปเอา ฉีดเป็นม่านตั้งขึ้นตรงๆเป็นม่านตั้งขึ้นดับเฉพาะหมากสะเก็ดไฟฉีดมัดมาเลยเฮจ่ายงตามเลยเดี๋ยวไม่เฮเลยฉีดตั้งขึ้นเป็นม่านมันที่เราทำผู้เชื่อมันจะได้ประกันไว้มันไปทางเหนือพูดแล้วปลอดภัยแล้วครับผมขอบคุณจันจรัตน์นะครับสำหรับข้อมูลเนาะเดี๋ยวผมจะไปจดไว้ก่อนว่าที่ไหนมีนะถึงไฟแสงสีเสียงตึ้งเครื่องตึ้งสักวันโอ้เอานะทำไมปอก่อนขอบคุณขอบไฟที่ก่อนใครลืมกุญแจไว้ลูกหนีกลับมาที่งานที่ขายลืมทีมงานบอกไฟสลาแซกสลาที่ก่อนสลาเกษมสลาทุกสลาเลยสามตั้งกล้องมาลองดูก็ทำงานประจำดูโมเนี่ยเล็กเดี๋ยวคนน้อยไม่น่าเป็นห่วงปลอดภัยเต็นท์ขาวเราปลอดภัยกุญแจไปตกเตรียมพร้อมนะครับเท้ากระแจในที่บ้านอะไรขอบคุณทีมงานช่างภาพทั้งสองขอบคุณปูแง่ขอบคุณเจ้าหน้าที่รถเอาสาธารณะไปลงละโอเคทานเรียบร้อยอย่าฉีดเข้าไปอย่าไปฉีดเข้าไปเพื่อปล่อยไว้ห้ามฉีดเข้าเพื่อปล่อยไว้ก่อนมันมัดไฟมันจะจืดปล่อยไว้ขอบคุณนะครับทีมงานเที่ยวมาพาเพลิน
วันนี้เกี่ยวมาครบเปียกหมู่แห่เอาติดที่หนึ่งกันหมัดไว้กันหมัดไว้อย่าให้หมัดออกมาก็คือจะเก็บไฟออกมากันมัดไฟไว้นึงโอเคเอาละหมดเอาไปด้วยเจ้าน้อยเกษตรก็ห่วงไฟหลอกเอาละไม่ได้สิ่งหรอกการมัดมาเลยการมัดไว้รบไฟคัดไหมขอบคุณทีมงานส่งสยามคุณสวัสดิ์อนิจนนท์ทีมงานบริวารแม่เสบียงเรื่องหน้า2 ปีขอบคุณนักข่าวทุกสำนักเลยเรื่องหน้าเป็น2 ปีตัวพ่อครูศรีปัญญาวิเชียรวัดคืนรถของ30กับตัวพ่อครูรวมสีโลภาวัดป่าเป้าในเลิก2 ปีพิษพื้นที่วันที่30ระบุทรงสกัดเลิก30 มีนาผมพวกควรรู้สีโลภาว่าขอเป้าในเป็นการปิดท้ายแรงนี้นะครับแรงหน้าว่ากันไปเลิกสวัสดิ์ผมผู้รู้สูงเนี่ยเสบียงวันที่ผม2 ปีวัดเก็บไฮนะเรา2 ปีคือแกไปลบแต่บ้านลบตัว2 ตัวมันก็ส่งถ้าสมมติว่าตั้งค่าเรียบร้อยไปก็ผ่านโอเคมันก็จะส่งเงินผ่านธนาคารที่เราบอกคนไว้แล้วยังว่ามันโปรโมทนั่นคืออะไรโปรโมทก็คือเขาเสี่ยงตังค์สมมติว่าคลิปของเขาอยากโปรโมทคลิปอย่างวันนี้ไปก่อนอยากโปรโมทก่อนเสี่ยงตังค์จ่ายเป็นพวกมันก็จะไปทั่วอย่างแต่เขาต้องเสี่ยงตังค์ถ้าคนทำโปรโมทได้นะมันจะหาตังค์เอาเหมือนอย่างนะเสื้อหัวไทยกับหมาหัวไทยเนาะเมื่อไทยมันหัวไทยหมาถ้าหมานะฮะได้อยู่ถ้าเป็นหมาถ้ารุ่นหมาก็ได้แต่ถ้าฮินดูหมาถ้าหมาได้อยู่เป็นพวกมันจะต้องมันเมื่อลงเสือมาที่ห้องเนี่ยมันเป็นห้องเนี่ยต้องลงเจือเราคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวัดหลวงบ้างหรือพ่อเจ้าคณะอำเภอวัดป่าไตรแล้วก็รองอำเภอวัดต่อฝางแล้วก็เจ้าพ่อสัตว์ผู้บริจิต2วัดใจสถานวัดเศร้าน้อยครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับเป็นดาววันนี้คณะสงฆ์ของงานนิสาคณะสงฆ์ตำบลสำนักลาดขอบคุณที่งานที่ฐานตั้งคณะสงฆ์ตำบลคณะสงฆ์เลขาเจ้าคณะอำเภอค่อยๆทำไปทีมงานกินบุญวันนี้โปรดักชั่นรวมขอบคุณโรงงานทุกโรงงานที่มาออกโรงงานวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพยอดการถวายสงฆ์เจ้าภาพปัจจัยเจ้าภาพสำนักงานทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้โดยขอบคุณทีมงานประดับประดาวัดประองค์ที่ดินด้วยนะตะพุดพอละตะพุดพอละหมดแล้วตะพุดปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวมันจะบอกไม่เอาละถือว่าอยู่ในขั้นปลอดภัยขอบคุณทีมงานเจ้าสดาวิทยวัฒน์ประสาททองน้ำพอแล้วเนอะย้ำก่อนรอที่เต็นท์อย่างเดียวด้านในไม่ฉีดแล้วนะครับด้านในไม่ฉีดแล้วกันเต็นท์อย่างเดียวนะเอาละ
จังไรพอละเอากัดเทปอย่างเดียวอยู่สันกำแพงครับสำหรับรถดับเพลิงที่จะอยู่เบอร์ตะพุ่นคือสำนักล่านะครับก็จะต้องอยู่ปิดท้ายเพื่อมีอย่างเกิดขึ้นใบไม้แห้งใบหยักแห้งแต่ตอนนี้ทุกอันไม่น่าห่วงละขอบคุณทุกเทศบาลนะครับเด้อขอบคุณทุกเทศบาลขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้มาปฏิบัติงานขอบคุณตลาดใหญ่แม่คือสันปุเลยสำนักล่านะครับวันนี้ขอบคุณทุกส่วนเลยเด้อจอดไหนจอดไหนวางนี่ไปก่อนไปเนาะมีตั้งใจเนาะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงถ้าปฏิบัติหน้าที่เสร็จไปรับของดีที่ท่านพระครูในเต็นท์คนหนึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงถ้าดับเพลิงเสร็จไปรับของดีท่านพระครูที่ในเต็นท์นะครับขอบคุณท่านนายกผู้นิสบาลวันนี้ท่านนายกนนทวัฒน์แม่คือพระครูเองท่านที่ปรึกษาพระครูนี่ที่สองซึ่งอาจารย์เกษมท่านนายกนนทวัฒน์มาที่สองแม่คือมาเลยจิตอาสาสีใดพอสีนั้นเลิกก็ค่อยเดินทางกลับเพราะว่าเดี๋ยวคนหลายโดต่างมาขีดวันนี้การพระราชทานและประชุมเพลิงศพพระครูสันติพนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วรถหลวงพ่อพระครูมงคลศรีระวงศ์มาเทียบรถหลวงพ่อเจ้าคณะเรือมาเทียบเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพรับดีฝันดีนอนดีเลิกคืนนี้ขอบคุณเจ้าภาพทั้งสองสำนักได้ให้เกียรติปฏิบัติเรียบร้อยหมู่เขาพวกเราทีมงานสามัคคีขอบคุณพระสิงห์เอกที่สุวรรณกุศลตั้งแต่หลายวันผ่านมาได้พักได้ผ่อนพ่อหลวงสายชนศรีพิจัยพ่อหลวงบ้านเขาขอบคุณทีมงานเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดช่วยประสานงานท่านรายประธานเจ้าคุณเสด็จให้ขอบคุณนะครับจะนำออกไว้เนี่ยเลขารองเจ้าคณะจังหวัดผู้คันมารับของดีที่ท่านพระครูในเต็นท์หนึ่งสำรังนาเราอยู่สุดท้ายไว้เลยนะสำรังนาจะทำไปไหนขอบคุณวันนี้แม่คือเรียบร้อยกลับได้ตลาดใหญ่สันปุเลยขอบคุณครับสำรังนานั่งไว้เถอะ
เจบ้านแดงเลยนะพี่กำลังทายอยู่เนาะกำลังทายขาเพื่อมาสอบหากระเจเราเนี่ยนะกระเจมาที่ผมนี่เด้อกำแดงครับผมเน้นน้ำบุญมาได้ก่อนเน้นน้ำบุญไม่ได้ไปอ่ะแม่เลี้ยงตอนนี้ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันโบ้กันอันนี้เป็นไปพี่แดงไปถามเลยได้แม่เลี้ยงถ่ายทอดสดเราได้อ่ะโอ้ได้ทานสักครั้งนะเน็ตพอดีโอ้กันบะหมี่เน็ตอ๋อลูกเด็กได้ผสมของแค่กระเทียมบ้านไม่ได้ของมาครับอ๋อเจ้าของน่าจะถ่ายวิดีโอไว้ไม่มาไม่ถ่ายอะไรเพราะอะไรโอเคแล้วต่อวัดท้องมาวัดคนถ่ายได้ขอบคุณเกศ2,000 พาเที่ยวได้มาถ่ายทำบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์เกศ2,000 พาเที่ยวขอบคุณนะครับได้มาบันทึกเรื่องราววันนี้การประกอบพิธีพระราชทานเพลิงและประชุมเพลิงศพเป็นที่สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วเขต2,000 มาเที่ยวประมาณไทยทำและทุกเขตส่งสการ.com ขอบคุณทุกท่านเดินทางกับเป็นส่งสการ.com ขอบคุณโรงทานอาหารนานลิ้มหวังส่วนกรรมการสภารับปีปฏินอนีวันนี้เดินทางกับโดยสวัสดิภาพขอบคุณทุกทีมงานขอบคุณพระครูประหลัดสุวัฒน์สุตภูลดร.จากวัดดอนเมืองพระนามหลวงมานำสวดพระตอนเช้ามานำสวดตอนค่ำสวดหน้าไฟจากพระครูประหลัดสุวัฒน์สุตภูลดร.วัดดอนเมืองพระนามหลวงก็เมตตาคณะสงฆ์ทุกตำบลทุกอำเภอนะครับที่ได้เมตตาวันนี้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอพระคุณทุกท่านรับดีปฏิบัติดีบุญบารมีครูบาวิเทศปกปักรักษาพุทธองของพ่อดูแลทีมบุญพุทธขอบคุณด้วยนะขอบคุณทุกคนในเลิศเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็หลวงสายชนเขาเรียบร้อยทุกประการขอบคุณผู้แห่บวกค้างเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณทุกท่านขอยุติเสียงประชาสัมพันธ์ขอบคุณเครื่องเสียงเจ้าน้อยจะได้เก็บไฟให้เรียบร้อยขอบพระคุณมานักโอกาสนี้ครับขอบคุณอาจารย์นะครับเรียบร้อยถ่ายต่อถ้าดังแล้วมันต้องไปไหนเนาะยังทายอย่างเดียวนะครับมันยังเงินยังมาถึงเนี่ยยังต้องทำงานก็ทำไปเรื่อยๆเมื่อก่อนผมก็มันจะมีรายได้เนาะเมื่อก่อนเริ่มมีรายได้ก็ว่าเอางานแบบของเขาอ่ะเป็นแบบของเขางานก็ทายแบบของงานตอนนี้คนดูมันเริ่มนั่งกันนี่ครับยูทูบได้แล้วเนาะได้แล้วครับนั่งถ่ายการวันนั้นผมไปถ่ายร้องปั้นลูกอ่ะโตขึ้นหมื่นป่ายแล้วนะเห็นก็เริ่มมันเป็นห้องว่ายูทูบนี่จะไปโวยหน่อยเนาะเพราะว่ามันสะสมแล้วมันเพิ่มขึ้นแล้ววันนั้นที่ผมไปถ่ายแฮมดี้หนึ่งเลยเหรอลำปางตัวป่าวันนั้นหลังลบหลังต้องหันไปเขาก็สายตาแล้วก็มันมีที่ไหนอ่ะ100 ปีน้องแฮลงแบแล้วก็แฮมาลายจะลากด้วยจังแฮก็แฮหล่องมาน้ำหวังเลยน้ำมันต้องท่าขนาดเนาะเพชรไรกินแฮสลาที่กอสลามือสลาแซกสลาที่เอาของไฟมาหอมเอาไปทานใกล้ๆป่ะมาเอาเสื้อที่ของอเมริกาเสื้อของชมรมคนเผ่าหมีเพราะว่าถ้าจะฝากมันก็มาได้นะครับเพราะว่ากลัวไซส์มันมาเต่ากันนะคนหนึ่งตัวใหญ่ตัวน้อยพอมาเอาเสื้อทำที่หลังเด็กขาวนะครับหลังใหญ่สลาบอกไฟแล้วก็ได้เลยนะบอกขอบคุณจะนับจะนายแล้วน้ำใจมาให้มองด้วยกันนะครับมองตื่นแต่อาจารย์พิจารณานะครับมองกับมองกับจะเจอเวลาในน้ำผู้ศิลป์ผู้หานะครับที่ว่าบอกคือบอกไฟมาพอดีมาเอาเสื้อของตัวลงคนเผาผีภาพสุนัขนะครับเป็นน้ำใจขอบคุณจากเจ้าน้อยเชียงใหม่ในนามของเจ้าน้อยเชียงใหม่ขอบพระคุณคณะกรรมการครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนทุกองค์นะครับอย่างไรก็ตั้งแต่วันแรกวันสุดท้ายวันที่เป็นคดีอารมณ์ร้อนแต่เป็นคดีที่หลายครั้งด้วยกันนะครับขอสุภาพไปนะครับยกตัวตัวสารนะครับทุกอย่างสำเร็จรวมไปเรียบร้อยเต้นบางส่วนนะครับจะต้องรื้อระบบไฟในวันนี้เพราะว่าคณะกรรม
ฝากคุณดีตัวเนอร์ครับผมไปถ่ายดนตรีก่อนไปถ่ายตอนนี้เป็นแล้วเมื่อกี้นะตอนนี้ทำพิธีแล้วตอนนี้นั่งตรงนี้ดูแลเขาเป็นของม้วนอ่ะแต่ไปเยี่ยมบรรยากาศตอนนี้เล่นกันเนาะเบื้องหลัง
าดตั้งบนไม่ครับเหลือน้อยเดียวผมพอเด้อมันไม่เหลือน้อยเดียวครับเหลือน้อยเดียวห้อยลุงเล่งอยู่ครับประมาณบ่เกินสักเท่าไหร่ที่บ้านมันมีงานหรอเงียบเลยหรอเพราะว่าตั้งใจกลมๆ
เดียวเลยเนาะความฮ้อนของไฟวันนี้ไฟมันฮ้อนขึ้นสูงไฟไหม้เลยจะหันแวบๆอยู่ครับอันนี้จะเป็นท่าสังฆาตังบนนะครับเรือประมาณเท่าเนี่ยนะครับ ที่ห้องฝ่ายที่ผมให้
บาแบบมันเข้ามาเขาได้โซน่านอกนายได้โซขนาดกล้องมันอ่ะผมได้เอาหูไปลงหน้าผมเอาหูเกาลงหน้าอยู่นะเกาไม่ได้หูคนอื่นได้หูยังไงเนี่ยเอาหูมานี่ค่ะที่ว่าเป็นชื่อได้ลงหนักยังไม่เอาหูเกาลงเนี่ยขอให้ผมจำเลยขนาดเขาไม่ได้ตามผมเขายังไม่มองเป็นหน้าตาจะได้เดี๋ยวเป็นคนหนึ่งปะเดี๋ยวคนหนึ่งปะขอรับบุญสวัสดิ์แต่ว่าเขาเยอะเลยไปเวสเลียงน่ะก็เสี่ยงไงก่อนเลยเนาะพอๆกับผมเหมือนกันเลยเนาะขนาดผมยังมันต้องเสี่ยงไปนานเลยมันม้วนนี่นะมันก็ต้องเสี่ยงไปมันม้วนน้ำมันกันถูกเลยเสียดายวันตะวันที่2 ตีเนาะมันมีแมสเลียงครับล็อกวันเรียบร้อยวันใส่แก้วน่ะเอาละวะไม่ตีแมสเลียงแต่ว่าเห็นสวทเป็นทายได้ร่างของไอ้พุทธวัฒน์มันให้จะเป็นปัจจัยของเอเนาะปัจจัยมันเนี่ยมันดูซื่นกันยังสวทอ่ะเขาทายแต่เขาเป็นหักยันไงเขาบางเนี่ยเขามาเป็นรถเลยถ้ามันดูสัญญาณถ้าเอามันน้อยอ่ะดูสัญญาณมันก็มันดูเอาไปหมดอ่ะใช่จะประมาณนั้นแต่ยังดีกว่านั่นที่ลำปางเนาะโอ้รถของบางเกมอ่ะเขาเป็นรถเสาตั้งสูงเลยแบบเขาเป็นเสาเขาตั้งเนี่ยโอ้โหแล้วเขาจะสู้เขาอย่างเขาดูสัญญาณอ่ะเขาสู้อย่างเขาได้เขากระถ่ายวิดีโอไว้ก็สถานการณ์นี่มันก็จำเป็นนะเนาะเพราะว่าเขาโทรศัพท์ดูเลยค่ะดูเขาไม่ได้หรอกสวทไม่ถ้าเป็นสวทมันต้องระดับบัญชีผมบัญชีแจ้งโทรศัพท์อย่างเขานี่หรอกเขาน่าจะมีเห็นเขาหน้ายังเขาเรียกออกไปเขายังมีขายยังไงเนาะครับแล้วเขายังมีเสาอยู่หมดเต็มไปหมดเขามีกล้องเลยหัวถ้าเขาไปคนเดียวเขาก็แจ้งเขาเลยครับบางอย่างผมไปผมอยากแค่ไล่รถนะผมจะไล่รถรถเนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ยลงเขาพอที่หลังอยากเข้าพอมันชื่อไว้ในหันเลยใครอยากเข้าไม่พอกับไม่พอเนี่ยประเด็นไม่อยากโอเคป่ะรอเพลงจบเลยรอเพลงจบไปได้ก็ได้ประสานไหวไปละอันนี้มันก่อนจะลาไปละอันนี้เพลงประสานไหวเอาเนอเจ้าหมูเจ้าจุ่มเอ๋ยบรรยากาศการถ่ายทอดสดการเผาสรีระสังขารของครูบาอินเพชรหรือว่าท่านพระครูสันติธาดาอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเมือดและก็คงจะยุติเพียงแต่นี้นะครับไว้ปะกันในงานต่อไปเนอสำหรับวันนี้เอาแต่ก่อนครับ